มมติว่าพรรคการเมืองของเราเป็นแฟนเราว่าเราเป็นคนที่มีคุณสมบัติแบบไหนตรงกับบุคลิกหัวหน้าพรรคเลยครับ เราเป็นพรรคที่ฟังเยอะมากๆครับแล้วก็โดนแฟนดุเยอะมากๆครับ ต้องเป็นคนจริงใจทำตามสัญญาให้มันสำเร็จต้องไม่ขี้โกงเขาโกงคนอื่นได้เขาก็โกงเราได้ลองออกแบบหนึ่งนโยบายเพื่อเยียวยาคนอกหักรัฐดูแลค่ะถ้าเกิดว่าคุณอกหักเสียใจมารัฐก็พร้อมที่จะมีศูนย์พักพิงในการเยียวยาเมาไม่โทรมันจะดักรู้เลยว่าพอเตินกี่โมงแล้วเนี่ยโทรหาแฟนเบอร์นี้มันตัดข้างโทรถ้าต้องแนะนำหนึ่งสถานที่ในประเทศไทยที่พาคนรักไปเดทคุณจะเลือกที่ไหนและเพราะอะไรสถานที่นั้นถึงพิเศษมาที่ห้องเลยก็ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวเพื่อไทยรอบหน้าเพื่อไทยขอพาประชาธิปัตย์ไปกินลาบได้ไหมได้ปะกูไม่เขินเราเป็นคนเราชินกับอะไรแบบนี้เราคนวงการสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ My Ambulance ขึ้นรถมาจะพาไปรักนี่เป็นเทปพิเศษมากฉันตื่นเต้นมากนี่น่าจะเป็น Ambulance ที่ยาวที่สุดนะคะแล้วก็เป็นครั้งแรกที่รู้สึกว่าใส่ไอหัวนี่แล้วรู้สึกขัดไปหมดไม่แต่ว่ามันได้อยู่เราจะมาสร้างแบบทำให้ประเทศเรามันดีขึ้นโอเคนี่เป็น Ambulance นะคะพรรคการเมืองก่อนที่เราจะต้องไปเลือกตั้งนะคะ8กุมภาพันธ์นี้นะคะซึ่งวันนี้จริงๆแล้วเราก็อยากให้ทุกคนได้เห็นผู้เข้าสมัครละกันหรือว่าตัวแทนจากแต่ละพรรคในมุมมองที่เป็นแบบ personal มากขึ้นมีความ intimate กันมากขึ้นคือจริงๆอาจจะไม่ครบทุกพรรคแต่ว่าเราเอามาเท่าที่เราทำได้ก็คือ6พรรคนะคะวันนี้แล้วคิดว่าทุกคนน่าจะได้เห็นทัศนคติหรือว่ามุมมองอะไรใหม่ๆที่แบบอาจจะประกอบการตัดสินใจในการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะถูกต้องอาจจะเห็นมุมอีกมุมนึงด้วยคือมุมมองพรรคการเมืองหรือมุมมองเกี่ยวกับนโยบายมันส่วนหนึ่งอยู่แล้วแต่ต้องบอกว่าคือรายการเราเกี่ยวกับความรักแล้วก็เรียกว่า attitude เกี่ยวกับความรักก็เป็นการบอกตัวตนอะไรหลายๆอย่างเหมือนกันเดี๋ยวมาลองดูแล้วกันว่าแต่ละคนดูแล้วได้อะไรกันไปนะคะ2พรรคแรกที่จะขึ้นมากับเรานะคะคือพรรคประชาชนนะคะกับพรรคไทยสร้างไทยนะคะ yeah เจอกันเลย let's go มาค่ะคู่แรกของเรานะคะยินดีต้อนรับนะคะคุณเทงแล้วก็คุณหญิงสุดารัตน์สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคู่แรกของ Ambulance เรียกว่าทั้ง2พรรคมารู้จักกันมากขึ้นแล้วก็ให้ทุกคนรู้จักทั้ง2พรรคมากขึ้นดีกว่าอยากให้แนะนำตัวแล้วบอกหน่อยว่าเราเนี่ยเป็นคนแบบไหนในฐานะคนรักดีกว่าเชิญคุณหญิงก่อนได้เลยค่ะเป็นคนโรแมนติกนะเป็นคนแบบขอชอบอะไรกุ๊กกิ๊กแต่ก็ส่วนตัวเองเนี่ยจะเป็นคนแบบขี้ลืมคือเรารักนะแต่เราจำดีเทลไม่ค่อยได้แต่ว่าถึงแม้ว่าเราจำไม่ได้นะแต่เรารักนะคืออีกฝ่ายนึงจะดีเทลกว่าเราดีเทลกว่านานอันนี้เป็นอินโทรของคุณแม่ใช่พี่เทงล่ะคะพี่เทงคิดว่าตัวเองเป็นคนรักแบบไหนคะคือเป็นคนที่ลืมเหมือนกันแล้วก็จะเป็นคนจำวันพิเศษไม่ค่อยได้เลยต้องลงในมือถือแต่ว่าก็ถึงวันก็จะนัดพาไปกินข้าวบ้างอะไรบ้างเหมือนกันครับจริงๆทั้งสองท่านนะเป็นการแต่งงานที่มีระยะเวลาแบบนานมากๆอย่างของแม่คือ38ปีใช่ไหมคะของพี่เทงคือ10 ปีใช่ครับขอเคล็ดลับนิดนึงได้ไหมคะว่าการอยู่กับคู่รักของเราอย่างแข็งแรงมาอย่างยาวนานเนี่ยเคล็ดลับมีอะไรบ้างต้องเข้าอกเข้าใจแล้วก็ให้อภัยกันถ้าให้อภัยกันได้เนี่ยก็ไปต่อด้วยกันได้แม่หน่อยล่ะคะคือถึงแม้จะรักกันแค่ไหนนะพอเรามาอยู่ด้วยกัน24ชั่วโมงมันต้องจูนกันแล้วก็ต้องเข้าใจเขาว่าตรงนี้เป็นจุดที่เราอาจจะไม่ค่อยชอบเขาในเรื่องนี้เราชอบเรื่องนี้เรารับได้เปิดใจพูดกันตรงๆคือเข้าใจกันแล้วก็เหมือนคุณเท้งก็คือต้องให้อภัยกันเราคิดว่าเฮ้ยอย่างน้อยเนี่ยบางทีเราอาจจะเหมือนเคมีบางเรื่องไม่ตรงกันแต่เวลาที่เรามีปัญหาเนี่ยเขาจะอยู่เคียงข้างเราเพราะฉะนั้นเนี่ยการมีเขาย่อมดีกว่าที่เราจะอยู่คนเดียวแต่ถ้าสมมติว่าพรรคการเมืองของเราเป็นแฟนเราว่าเราเป็นคนที่มีคุณสมบัติแบบไหนในฐานะพรรคการเมืองพี่เล้งก่อนก็ได้ค่ะตรงกับบุคลิกหัวหน้าพรรคเลยครับเป็นยังไงคะเราเป็นพรรคที่ฟังเยอะมากๆครับแล้วก็โดนแฟนดุเยอะมากๆครับเห็นว่าจะดูเยอะหน่อยหนูอยากรู้ว่าพี่โดนดุแล้วพี่เอาคำดุนั้นมาทำอะไรต่อไหมคะก็มาปรับครับอะไรที่เขาเข้าใจผิดเราก็พยายามอธิบายให้เข้าใจแล้วถ้ามันมีอะไรที่เขาไม่พอใจล่ะพี่เราจะไงดีจริงๆเรื่องบางเรื่องเนี่ยเหมือนเวลาคนเป็นแฟนกันใช่ไหมครับเขาไม่เข้าใจเรามากๆเนี่ยเรานิ่งๆไว้ก่อน
รอเย็นๆก่อนบางทีเรารีบไปอธิบายเยอะไปเนี่ยโอ้เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้คุณเข้าใจเราผิดเนี่ยมันฟังคุยกันไม่รู้เรื่องเขาเข้าใจเราผิดปล่อยเขาเข้าใจไปก่อนเรานั่งนิ่งๆไว้ถึงเวลาแล้วเดี๋ยวมีโอกาสค่อยพูด ก็ดูจังหวะและเวลาอีกทีนึงใช่ไหมคะ แล้วฝั่งเราล่ะคะ แม่ค่ะ ภาคการเมืองของเรา แม่เป็ เป็น น แฟ แฟ น น แบบไหนคะ เป็นแฟนแบบจริงใจค่ะ จริงใจเอาใจใส่นะคะ รับฟังปัญหารับฟังประชาชน ก็คือเรื่องของความจริงใจที่จะต้องให้กับประชาชนน่ะบางทีก็แบบเฮ้ยตอนจะจีบอะตอนหาเสียงอะโอ้โหพูดสารพัดเลยอะลดแลกแจกแถมพอได้เราไปแล้วอะพอเขากากบาทให้ไปแล้วเนี่ยเฮ้ยลืมว่ะอันเนี้ยมันเป็นแผลนะให้กับคนรักของเราก็คือประชาชนเพราะฉะนั้นมันต้องจริงใจแล้วก็จริงจังสุดท้ายก็เราก็ต้องฟังหัวใจของคนรักเรามากๆก็คือหัวใจของประชาชนเขาคิดยังไงเขาต้องการยังไงเราก็ต้องฟังเขามากๆนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าสู่บวชจริงจังขึ้นแล้วค่ะ เราจะมีคำถามให้กับทั้งคู่ ช่วงคิวปิดสื่อรัก เราจะมีโหลคำถามสื่อรักให้ทั้งสองคนได้รู้จักกันมากขึ้น ผ่านคำถามที่คิวปิดเตรียมเอาไว้ให้ โดยคิวปิดจะมีหน้าจอบอกบท คอยช่วยบอกบทให้สองคนได้จีบกัน และทั้งสองคนต้องพูดตามบทตามคำบอกของคิวปิดเท่านั้น ถ้าไม่ทำจะมีบทลงโทษ มาเริ่มกิจกรรมที่2กันค่ะ เข้าสู่ พี่ มิชชั่นหลักของเรา เชิญคำถามข้อแรกค่ะ โอเค เดี๋ยวมันเป็นสีส้มนะครับคุณแม่ สีส้มนะคะ เห็นไหมพออยู่กับสีม่วงแล้วมันสวยนะ จีบกันตรงนี้เลยเหรอคะแม่เฮ้ยรักอ่ะ เวลามันน้อยมันต้องรีบจีบ โอเคเราชอบค่ะ หนูอยากรู้ว่าจริงๆแล้วแม่เป็นคนจีบคนไหม ตกสามีได้เนี่ยตกจากท่อนะ ตอนไหนเขาเป็นเท่าไหร่ จริงแม่เนี่ยลงทุนตกท่อเลยนะ อ๋อที่แม่ล้มใช่ไหมคะ ใช่ แล้วพี่เทมเป็นคนจีบคนไหมคะ จีบครับก็ตอนแรกก็จีบเขาด้วยการให้ยืมลิควิดฮะ โอ้ยเขาตั้งแต่สมัยเรียนใช่ไหม สมัยเรียน จีบด้วยกันซั ให้ พ ยื พ น อ ลิ ร์ต ควิด ซัพพอร์ต คือเขาไม่ต้องถอนเราเสนอก่อน เสนอก่อน ลิควิดไหมคะอย่างงี้ แล้วลิควิด1 อันแล้วก็นำพาเราไปจนวันนี้เหรอ ใช่ คะ ลงทุนน้อยไปไหมลงทุนน้อยไปไหม เดี๋ยวแม่สั่งของอะไรนะ ตกท่อเป็นแผลเป็นเนี่ยของคุณแค่ลิควิดเนี่ย มาข้อแรกเลยดีกว่าค่ะ เชิญอ่านเลยค่ะแม่ ถ้าคุณมีสิทธิ์ถามอีกฝ่ายได้เพียง1คำถาม ให้รู้จักกันมากขึ้น คุณจะถามว่าอะไร ถามคำถามการเมืองแล้วกันเนาะ ครับ ว่าถ้าคุณเท้งเนี่ยไม่ได้เข้ามาทำงานการเมืองอะ ครับ งานอะไรที่คุณเท้งอยากทำมากที่สุด ถ้าไม่ใช่ทำเรื่องคอมนะครับคุณหญิงก็อยากเป็นคุณครูครับ อ๋ออยากเป็นคุณครู ใช่อันนี้เป็นความฝันสมัยเด็ก ก่อนที่จะอยากเรียนวิศวะคอมค่ะอยากเป็นครู แล้วถ้าสอนหนังสือเนี่ยอยากจะสอนแบบเด็กเป็นยังไง อยากจะสอนภาษารักหรือสอนการเมืองดีจ๊ะ ตีเลยค่ะแล้วเป็นยังไงดีเราจะไปทางไหนดีคะพี่ ผมว่าพอโตขึ้นมา พี่ แล้ว เท้งไปไม่ถูก สอนให้เด็กแบบว่าคิดแล้วก็เรียนรู้ให้ได้ตัวเองซัพพอร์ตเขาทุกอย่างให้เขาหาเส้นทางตัวเองให้เจอดีกว่าครับนี่สำคัญที่สุดเลย แล้วพี่เทงล่ะครับ เตรียมแล้วนะเนี่ย แม่เตรียมตีแล้วนะ ถ้าในวันไหนที่คุณหญิงรู้สึกว่าโลกเลวร้ายกับเรามากที่สุดโหดร้ายกับเรามากที่สุด เรายังจะใจดีกับคนอื่นๆอยู่ไหม อ๋อ ก็ต้องใจดีสิ เพราะเราเป็นคนถูกกระทำอ่ะ เราถูกกระทำในสิ่งที่ไม่ดี แล้วเราจะไปท็อกซิกใส่คนอื่นเนี่ย มันก็ยิ่งทำให้รอบตัวเราเนี่ยมีแต่เรื่องไม่ดี ดังนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะถูกกระทำแต่สิ่งที่มากไปกว่านั้นคือเรายิ่งต้องกระทำดีให้กับคนอื่น เพื่อคนอื่นไม่ต้องมาเจออย่างเราไง รับประกันคุณหญิงครับ ผมจะไม่มีทางทำให้คุณหญิงเสียใจแน่นอน ชอบอ่ะ พี่เฮงแล้วถ้าสมมติว่าพี่เฮงรู้สึกว่าพี่เฮงทำดีสุดๆแล้วแต่โลกมันไม่ได้ดีเหมือนที่เรา expect อะพี่เฮงจะรับมือกับมันยังไง ก็คงจะต้องอย่าไปทำแบบเดียวกันกับที่เราได้รับต่อคนอื่นนะฮะจริงๆเราถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่ชอบอะไรแบบไหนที่เราได้รับมาการส่งต่อ มันก็ยิ่งทำให้สังคมรวมๆแล้วกันมันเร็วลงกว่าเดิมใช่ไหมเราอยากทำให้สังคมดีขึ้น เราก็ส่งแต่สิ่งดีๆให้คนอื่น โอเคค่ะ ไปคำถามที่ 2 ดีกว่า สีชมพูก็ได้ครับ ชมพูก็ได้ค่ะ โอเคค่ะ แต่ว่า ถ้าพรรคการเมืองเป็นคนเลือกหนึ่งพรรคที่มีสิทธิ์จะเป็นแฟนเราได้ คิดว่าเป็นพรรคไหนเพราะอะไรบอกสเปคได้ไหม บอกได้สเปค ชื่อเพลงไม่บอกชื่อพรรคก็ได้บอกสเปคดีกว่า ได้เลยบอกสเปคได้ ออกสีม่วงก็ได้นะ สมมติว่าจะตั้งพรรคการเมืองเนี่ยเราก็ต้องมีมาทำข้อตกลงว่าจะมีนโยบายอะไรที่ทำให้ประชาชนบ้างครับก็ซื่อสัตย์ต่อสัญญาที่ให้ไว้พอแล้ว จริงจัง จริงจัง โอเค แสดงว่าเป็นคนจริงใจสุดๆ ใช่ไหมคะ
แม่ล่ะคะ มีส่วนที่ตรงกันกับคุณเท้งก็คือว่าต้องเป็นคนจริงใจยิ่งโดยเฉพาะการเป็นพรรคการเมืองเนี่ยมันต้องจริงใจกับประชาชนจริง ๆ เลยนะคะ อันที่สองก็คือเมื่อจริงใจแล้วเนี่ยก็ต้องเป็นคนที่มีความกล้าแม่ชอบคนมีความกล้า ชอบคนที่เป็นผู้นำทำตามสัญญาให้มันสำเร็จนะคะ แล้วก็แน่นอนต้องไม่ขี้โกงคือแล้วถ้าเรามีแฟนแล้วเรามีแฟนขี้โกงอ่ะเราก็คงจะรู้สึกไม่ดีอ่ะเนาะเขาโกงคนอื่นได้เขาก็โกงเราได้ อยากได้คาแรคเตอร์แบบนี้เพราะฉะนั้นก็ต้องอยากได้คนจริงใจแบบสุดๆเลยจริงไหมคุณเท้ง สเปคที่คุณหญิงพูดมานี่คนนั่งข้างๆน่าจะพอได้อยู่ ก็รับไว้พิจารณาค่ะรับไว้พิจารณาค่ะ ให้รางวัลหยิบสีส้มอีกทีใช่ไหมไม่ได้พูดเล่นนะสีส้มกับสีม่วงไปด้วยกัน นี่ จริงๆต้องบอกว่าทางรายการไม่ได้ตั้งใจทำมวยสีส้มนะ ไม่ได้ตั้งใจนะคะ ทุกเทปมันเป็นสีนี้อยู่แล้วอะ ใช่ใช่ คำถามนะ ถ้าต้องแนะนำหนึ่งสถานที่ในประเทศไทยพาคนรักไปเดท ค่ะ คุณจะเลือกที่ไหน เพราะอะไรสถานที่นั้นถึงพิเศษ ครับ แม่เลือกไปปีนเขาแม่ไม่ได้ปีนแบบหน้าผาสูงนะแต่ว่ามันก็เดินไกลอะ ฟิลไฮกิ้ง คือ ใช่ไหม แม่มันจะต้องใช้ความพยายาม แล้วที่สำคัญก็คือช่วงยากลำบากที่ต้องเหนื่อยแล้วทุกคนเหนื่อยรีแอคต่อกันมันจะเป็นยังไงเขาจะห่วงเราหรือเขาจะห่วงตัวเองมากกว่า มันเห็นคนมันเห็นคน มันจะเห็นหมดไงมันก็เลยเป็นสิ่งที่คิดว่ามันเปรียบเทียบกับการเมืองได้ ไม่ทราบคุณเท้งชอบปีนเขาไหม ถามคุณหญิงอย่างนี้ดีกว่าครับ ตัวเลือกทั้งหมดที่อยู่ในสภาหรือว่าอยู่ในการเมืองไทยนะตอนเนี้ยคุณหญิงว่ายังเหลือตัวเลือกคนไหนอยู่ไหมที่จะปีนเขากับคุณหญิงได้จนแบบถึงสุดทางเลย นี่ส่วนใหญ่เนี่ยนะอยากชวนไปปีนนะแล้วอยากขีบตกเขาอะอยากขีบตกเขาอะ ส่วนใหญ่นะ ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นแล้วพี่เทงล่ะคะพี่เทง อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยจริงๆถ้าพาไปหมุดคณะราษฎรได้ก็คงพาไปแต่ว่าอาจจะโดนตัดไปแล้วใช่ไหมครับจริงๆในต่างจังหวัดก็จะมีอนุสาวรีย์รัฐธรรมนูญใช่ไหมครับขอนแก่นอุบลเขาก็จะมีตั้งไว้เนี่ยวัตถุประสงค์ก็คือเราต้องไปแบบว่าไประลึกถึงที่มาเนาะว่าเรามาทำงานการเมืองเพราะอะไรเรามีจุดร่วมอะไรร่วมกัน คือคนจะเป็นคนรักทุกคู่มันต้องมีจุดร่วมความเชื่ออะไรที่เรายึดโยงร่วมกันอยู่ใช่ไหมครับแล้วผมก็เชื่อว่าถ้าเปรียบพรรคการเมืองคือคนรักเนี่ยพรรคการเมืองที่จะไปกับพรรคประชาชนได้ไปกับผมได้เนี่ยก็ต้องมีจุดยืนในประชาธิปไตยเหมือนกัน ถ้าผมจะชวนคุณหญิงไปปีนเขาด้วยกันเนี่ยปีนเขาลูกนี้มันจะสูงและชันมากเลยครับแต่ว่าจะรับรองว่าถ้าตั้งใจเดินทางไปด้วยกันแล้วจะดูแลจนสุดทาง พี่เห็นว่าหนูว่าต้องพิสูจน์เพราะว่าคนหญิงต้องพิสูจน์เพราะว่าหลายคนแม่เจอมาเยอะแล้วแม่เจอมาแล้ว โอเค ข้อถัดไปเลยค่ะ ลองออกแบบหนึ่งนโยบายเพื่อเยียวยาคนอกหัก คุณคิดว่านโยบายนั้นควรเป็นแบบไหนจริงๆต้องบอกว่าเป็นปัญหาของประเทศไทยเหมือนกันที่เรื่องแบบการดูแลสุขภาพจิตเรายังไม่ทั่วถึงดีคือถ้าเราไปดูแบบตัวเลขของแบบที่ WHO แนะนำอะไรเงี้ยเราควรจะต้องมีแบบจิตแพทย์ 6,000 กว่าคนแต่ในประเทศเรามีแค่1,000 คนเองดังนั้นถ้าจะให้ออกแบบนโยบายอะไรที่แบบรองรับคนอกหักนะผมว่ากลับมาเรื่องนี้เลยเราที่ปรึกษาทางใจสุขภาพใจใช่ไหมครับก็เยาวชนเราจริงๆก็มีปัญหาเรื่องนี้เยอะก็หลายๆคนก็สะท้อนว่าอยากให้มีที่ปรึกษาอย่างเงี้ยทางใจอยู่ในโรงเรียนด้วยซึ่งจริงๆก็ตรงกับนโยบายนะครับของพรรคประชาชนนะครับแอบขายของนิดนึง ได้เลยค่ะมีครับจะมีนโยบายนี้ครับที่จะเพิ่มนะครับนักจิตนะครับที่ปรึกษาทางใจนะครับอยู่ในโรงเรียนต่างๆอยู่ในชุมชนต่างๆนะครับกับพร้อมกับเอาเรื่องของแบบดิจิตอลแพลตฟอร์มอะไรต่างๆเข้ามาทำให้สามารถพบจิตแพทย์หรือว่ามีที่ปรึกษาทางใจเนี่ยออนไลน์ได้เข้าถึง อกหักนะคะก็ต้องพักใจค่ะนะเหนื่อยนักก็ต้องพักนิดนึงนะคะก็ต้องมีที่ปลอดภัยให้กับคนอกหักเนี่ยได้มีโอกาสได้พูดคุยได้แลกเปลี่ยนนะคะเป็นพื้นที่ที่เขาสามารถที่จะระบายได้แล้วก็เป็นพื้นที่ที่โอบรับเขาได้ถ้าเรามีพื้นที่นะคะที่จริงๆอยู่ตามชุมชนอยู่ตามสถานที่ต่างๆในโรงเรียนในอะไรก็ได้แค่ว่าหาคนที่เปิดรับความรู้สึกของคนได้เนี่ยนะคะแล้วก็สร้างคอมมูนิตี้ที่สามารถพูดคุยกันได้ให้กับคนอกหักเนี่ยได้รักษาใจแล้วก็ได้ระบายนะคะและอันที่สองก็คือเรารู้เลยว่าพออกหักเนี่ยมันจะเหมือนกับเราถูกด้อยค่า
เหมือนกับเราไม่มีความหมายอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยฮิวใจได้ระยะหนึ่งจากนั้นเนี่ยต้องลุกขึ้นมาฮึบเพื่อที่จะปรับปรุงตัวเองเฮ้ยฉันสวยกว่าเดิมฉันเก่งกว่าเดิมฉันเลิศกว่าเดิมฉันทำงานได้ดีกว่าเดิมอย่างเงี้ยมันจะทำให้เรามีคุณค่า เผื่อคนดีๆกว่ามันจะได้เข้ามาได้อย่างนี้ใช่ไหม เพราะมันดีกว่าแน่ มันดีกว่า ไอ้พวกที่มันทำให้เราอกหักเนี่ยมันเลว มาเดี๋ยวเราจะไปที่ข้อ สุดท้าย นะคะ ค่ะ บอก 3 เรื่องในประเทศไทยที่คุณอยากเปลี่ยนแปลงเพื่อให้ประเทศดีขึ้น ค่ะ อืม เชิญเลย หนึ่ง หนึ่ง ก็คือเรื่องของการทุจริตไอ้พวกนักการเมืองโคตรโกงเนี่ยนะมันต้องถูกกำจัดไปเลยนะของไทยสร้างไทยก็ไม่ได้พูดด้วยปากอย่างเดียวนะ เราก็ลงมือที่จะทำแต่ต้องให้ได้เสียงพอนะ25 เสียงนะที่จะทำได้อย่างนั้นต้องไปยืมเสียงของคุณเท้งอีกนะคะ ก็คือการแก้รัฐธรรมนูญในข้อที่ว่าให้สิทธิประชาชน 50,000 ชื่อถอดถอนนักการเมืองโคตรโกงตั้งแต่นายกรัฐมนตรีสสสวจะไปถึงองค์กรอิสระศาลรัฐธรรมนูญที่ไม่ทำหน้าที่ของตัวเองแต่ทำหน้าที่ในการปกป้องคนทุจริตอย่างที่สองที่อยากเปลี่ยนแปลงก็คือเรื่องการศึกษาไทยค่ะวันนี้เรียนฟรีแต่12 ปีแต่จบแค่ม.ปลายแล้วให้เข้าเป็นหนี้กยศต่อดังนั้นเราให้เรียนฟรีจบปริญญาตรีแต่เราลดเวลาเรียนลง4 ปีนะลดม.ต้นลดม.ปลายลดมหาวิทยาลัยนะคะ 3-4 ปีเด็กแทนที่จะจบ22ก็จบที่18ออกมามีงานทำแล้วระหว่างเรียนเนี่ยก็มีการฝึกงานเพื่อให้เด็กมีทักษะมีสกิลแล้วก็ได้รายได้ตั้งแต่เรียนสิ่งที่3ที่อยากทำก็คือโอกาสในการทำมาหากินของคนค่ะเราก็จะพรอไวด์กองทุนที่เรียกว่ากองทุนตั้งตัวให้คนเหล่านี้เนี่ยกู้ไปตั้งตัวดอกเบี้ยถูกๆเหลือ100% ต่อเดือนเนี่ยนะคะเขาก็จะสามารถที่จะตั้งตัวได้สร้างอาชีพได้อย่างคนรุ่นใหม่เนี่ยมีไอเดียเยอะแยะเลยอะแต่มันไปไม่ได้มันเข้าไม่ถึงแหล่งทุนนะถ้าเข้าถึงแหล่งทุนดอกเบี้ยถูกเนี่ยเขาก็จะไปได้นอยไหมล่ะ น้อย ถ้าเป็นเรื่องใหญ่ๆหลักๆ ก็จะอาจจะคล้ายกับสโลแกนหาเสียงเลือกตั้งของพรรคนะครับก็คือไทยไม่เทาไทยเท่ากันแล้วก็ไทยทันโลกไอ้เรื่องสีเทานอกจากเรื่องยาเสพติดคอร์รัปชันยังมีเรื่องสแกมเมอร์โอ้อีกหลายเรื่องเลยคือถ้าเราไม่เอาเรื่องพวกนี้ออกไปเนี่ยคนเก่งๆเนี่ยสมองไหลออกนอกประเทศหมดเลยผมไปเจอนักเรียนไทยในต่างแดนหรือว่าคนที่เขาไปทำงานอยู่ในอาศัยอยู่ในต่างประเทศนะครับก็ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับเขาบอกว่าถ้าประเทศไทยมีงานน่าทำแล้วกลับเข้ามาแล้วเขารู้สึกว่าโอ้สังคมไทยมันมีความยุติธรรมมันมีความเป็นธรรมมันมีความโปร่งใสสภาพแวดล้อมดีเหมือนตอนที่เขาอยู่เมืองนอกเนี่ยเขาอยากกลับมาทุกคนนอกจากคนไทยเองที่สมองไหลออกเนี่ยนักลงทุนต่างชาติก็ไม่เข้าถ้าเราบอกว่าเราอยากจะทำพัฒนาเศรษฐกิจไทยให้เติบโตก้าวหน้าก้าวไกลโอ้คนเก่งๆมาอยู่ในประเทศเนี่ยอย่างแรกต้องเอาเรื่องสีเทาออกจากประเทศก่อนอย่างที่สองเนี่ยผมว่าเรื่องความเหลื่อมล้ำหรือว่าความไม่เท่าเทียมกันเนี่ยแปลว่าคนรวยบ้านเรามันยิ่งรวยคนจนยิ่งจนช่องว่างมันเหลื่อมล้ำเยอะใช่ไหมครับเราทำยังไงให้ทุกคนที่เกิดมาในประเทศเนี้ยเกิดขึ้นมาแล้วไม่ว่าจะรวยหรือจนแล้วมีโอกาสในชีวิตเท่ากันทั้งเรื่องการศึกษาทั้งเรื่องการรักษาทั้งเรื่องการเดินทางขนส่งสาธารณะต่างๆใช่ไหมครับถ้าเราบอกว่าเราอยากสร้างประเทศที่ทุกคนแบบอยากมีลูกหลานอยากให้ลูกหลานมีอนาคตไม่กลัวที่จะมีลูกไม่รู้สึกว่าเป็นต้นทุนไม่รู้สึกว่าเป็นภาระมันก็ต้องทำให้ประเทศไทยเท่าเทียมกันทุกคนรู้สึกแบบสบายใจที่อยากจะมีลูกสร้างอนาคตไปด้วยกันครับสุดท้ายเท่าทันโลกเนี่ยผมว่าถ้า2อย่างมาเนี่ยประเทศไทยเท่าทันโลกอัตโนมัติเลยในฐานะคู่หูนักปีนเขามันจะเป็นเซสชั่นสุดท้ายของเราซึ่งเซสชั่นนี้เนี่ยคือหลังจากที่เราคุยกันมาอยากให้ถามว่าชื่นชมอะไรในการละกันจากการที่รู้จักกันเนี่ยประมาณแบบ40 กว่านาทีจะชั่วโมงเป็นคนรุ่นใหม่ที่ต้องบอกว่าก็มีความห่วงใยในอนาคตของประเทศนะคะตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอคุณหญิงครับรู้สึกว่าคุณหญิงเป็นคนที่ให้เกียรติทุกคนนะแล้วก็ผมด้วยรู้สึกว่าได้รับการเอ็นดูจากคุณแม่คนหนึ่งคนรุ่นใหม่เนี่ยเขาจะมองอะไรเนี่ยที่แบบเหมือนกับตรงไปตรงมาแล้วก็straight forward ว่าเราอยากจะทำสิ่งนี้เพื่อที่จะให้มันมีโอกาสของคนมากขึ้นแล้วก็มีความรับผิดชอบต่อสังคมอย่างก็ชื่นชมนะคะที่ชื่นชมมากๆชื่นชมคุณหญิงที่ผมรู้สึกว่าเป็นนักสู้ไม่ได้หวั่นไหวต่อจุดยืนตัวเองก็ไปต่อกับใครที่เขาไปก็ไปเราก็มีหลักของเราครับแล้วก็สู้ในการเมืองต่ออย่างไม่ท้อไม่ถอยขอบคุณมากค่ะตอนนี้ก็ชื่นชมตัวคุณเท้งนะคะว่ามีความรู้นะคะแล้วก็วิธีการพูดเนี่ยควบคุมอารมณ์ได้ดีถึงแม้ว่าอาจจะต้องไปโต้คารมกับคนที่แก่กว่าแต่ก็
ยังรักษาอารมณ์มีวุฒิภาวะนะคะ เห็นคุณหญิงเองก็พยายามทำแบบนโยบายหรืออะไรออกมาที่สอดรับกับคนรุ่นใหม่ด้วยอนาคตของประเทศด้วยใช่ไหมครับเรื่องนี้ผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญของเรานะตอนนี้คือพยายามส่งต่อโอกาสทางการเมืองให้กับคนรุ่นต่อๆไปครับซึ่งจริงๆก็สอดคล้องกับแนวคิดของตัวผมเองด้วยเนาะผมว่าจริงๆเนี่ยเราอาจจะเห็นประชาชนหลายๆคนแบบเริ่มกรนด่าแล้วโอ้นักการเมืองหน้าเดิมๆอยู่มา20 ปีไม่เคยเปลี่ยนหน้าเลยซึ่งจริงๆในมุมนึงอ่ะผมว่าระหว่างบรรทัดที่เขาพยายามพูดบอกว่าอะไรเขาไม่ได้ต้านว่าเป็นนักการเมืองต้องเป็นคนรุ่นใหม่อย่างเดียวหรือว่าไม่อยากให้เป็นแบบคนรุ่นเก่าๆมาทำนะครับผมว่าสิ่งที่ประชาชนอยากเห็นคืออยากเห็นตัวเลือกใหม่ๆอยากเห็นคนมีความรู้ความสามารถใหม่ๆอาสาเข้ามาทำงานการเมืองซึ่งสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการเปิดโอกาสให้คนรุ่นต่อๆไปเนี่ยได้เข้ามาทำ โอเคเป็นแบบอันนี้คือท้ายที่สุดจริงๆสั้นๆนะคะคือด้วยความที่พวกเราเนาะเป็นคนในวงการบันเทิงอยากรู้ว่าแต่ละพรรคเนี่ยตอนนี้กำลังเห็นวงการบันเทิงไทยไปในทิศทางไหนหรือว่าคิดว่าพัฒนาไปในทิศทางไหนได้บ้างวงการบันเทิงไทยเนี่ยจริงๆเก่งนะทำไมเราไม่ค่อยมีโอกาสในการสนับสนุนจากนโยบายของภาครัฐเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นหนังละครไม่ว่าจะเป็นดนตรีนะคะ K-POP เนี่ยดังแต่ T-POP เนี่ยจริงๆแล้วก็มีดีตั้งเยอะตั้งแยะนะคะแต่มันขาดการส่งเสริมสนับสนุนอย่างจริงจังนั้นศิลปินไทยเก่งนะคะแล้วก็มีความสามารถภาครัฐต้องมีนโยบายในการที่จะหาเงินกับแอสเซทตรงนี้ให้ได้จริงๆผมว่าเรื่อง creativity เรื่องความรู้ความสามารถทั้งแบบด้านศิลปินและวงการบันเทิงรวมถึงแบบในเรื่องแบบภาพยนตร์ในบ้านเราเนี่ยเป็นแบบสิ่งที่เก่งอยู่แล้วใช่ไหมครับแล้วเราก็เห็นกองถ่ายภาพยนตร์ต่างชาติจริงๆเข้ามาในประเทศไทยเยอะอะไรเยอะผมว่าถ้าพูดในอีกมุมนึงเนี่ยอีกหนึ่งอย่างก็คือเรื่องการคุ้มครองสิทธิแรงงานในคนวงการบันเทิงโดยเฉพาะอาชีพนักแสดงผมเพิ่งรู้เหมือนกันนะมันช็อกมากเลยนะที่รู้สึกว่าทุกวันนี้อาชีพนักแสดงเนี่ยเหมือนกำลังถูกเอาเปรียบคือถ้าคุณอยู่ในระบบกฎหมายแรงงานเนี่ยมันก็จะมีสิทธิตามแรงงานที่คุณได้รับการคุ้มครองใช่ไหมครับคิวหนึ่งโหคุณถ่าย12 ชั่วโมงอ่ะมันเป็นไปได้ยังไงใช่ไหมครับแล้วบางคนหลายๆคนเป็นสตันท์หน้างานก็ไม่ได้รับการดูแลเรื่องความปลอดภัยที่ดีพอแต่ถ้าอยู่ในกฎหมายแรงงานเนี่ยพวกนี้มันจะได้รับการคุ้มครองหมดแต่มันกลายเป็นว่าตอนไปทำสัญญาจ้างเนาะกับบริษัทเขาก็ทำเป็นสัญญาจ้างทำของทั้งที่อาชีพนักแสดงมันใช้ศิลปะมันใช้แรงงานเรามันเลยทำให้นักแสดงหลายๆคนเนี่ยโดยเฉพาะคนที่เขาอาจจะยังไม่ได้มีชื่อเสียงหรือว่าเติบโตขึ้นมาเนี่ยยังไม่ได้รับการคุ้มครองตรงนี้อย่างดีเพียงพอครับก็คิดว่าถ้าจะมองอีกด้านหนึ่งนอกจากแบบด้านที่เราเก่งควรได้รับการส่งเสริมเนี่ยด้านการคุ้มครองผมว่าสำคัญวันนี้ปัญหาประเทศมีเยอะนะคะก็ต้องเอาคนที่รู้จริงทำเป็นนะคะไม่โกงมีประสบการณ์บริหารงานสำเร็จมาแล้วในเรื่องยากๆนะคะเชื่อมือได้ค่ะไทยสร้างไทยพรรคส.เสือหมายเลข48ค่ะโอเคพี่แดงค่ะครับถ้าเปรียบพรรคประชาชนคือคนรักหนึ่งคนนะครับให้คำมั่นสัญญาคนรักคนนี้จะซื่อสัตย์ไม่โกหกนะครับคนรักคนนี้จะไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องเทาๆคนรักคนนี้จะตั้งใจทำงานหาเงินเข้ากระเป๋านะครับแฟนภรรยาเยอะๆนะครับคนรักคนนี้จะยืนยันครับว่าเราสองคนมีความเท่าเทียมกันระหว่างหญิงกับชายหรือว่าคู่รักเพศใดๆก็ตามครับก็8 กุมภาพันธ์นี้นะครับเข้าคูหานะครับบัตรใบสีเขียวดูว่าเขตเลือกตั้งตัวเองเบอร์อะไรแต่ว่าสำหรับบัตรใบสีชมพูครับเบอร์46นะครับทำมืออย่างนี้นะครับขอบคุณทั้งสองท่านน่ารักมากนะคะขอบคุณมากMy Envelope ขึ้นรถมาจะพาไปเลือกตั้งครับพี่เมย์ไปดูด้วยโอเคขอบคุณทั้งสองพันนะคะได้ค่ะพบกันที่2 พักถัดไปยินดีต้อนรับนะคะคู่ที่2ของเราก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราจะขอให้ทั้ง2ท่านแนะนำตัวสักนิดนึงค่ะสวัสดีค่ะสบิดาไทยเศรษฐ์นะคะชื่อเล่นชื่อว่าดีดาค่ะมาจากพรรคภูมิใจไทยค่ะสวัสดีครับอัธวิทย์สุวรรณภักดีครับเอ๋ครับมาจากพรรครวมไทยสร้างชาติครับโอเคขอนิดนึงค่ะทั้ง2ท่านเคยเจอกันมาก่อนไหมคะดีดาเคยเจอพี่เอ๋ที่งานมอเตอร์โชว์แล้วก็เดินไปสวัสดีเคยเจอกันแล้วมีคุ้นเคยกันอยู่บ้างจะคุ้นกับคุณพ่อทีนี้รายการเราจะเป็นรายการเกี่ยวกับความรักค่ะเพราะฉะนั้นเกินถามก่อนค่ะว่าด้วย personal ของแต่ละคนเป็นคนรักแบบไหนคะ
สายเปย์สาย ผมเป็น ตาม พวก ใจ ประสบการณ์น้อย น้อยเลยค่ะพี่น้อยเลยค่ะ ก็แฟนเนี่ยคบกันมา 16 ปีก่อนแต่งงาน แต่งงานกันอีก 17 ปีคบกันตั้งแต่ม .3 อ่ะ โอ้ my god ม .3 ม .4 ครับก็เราก็จะแบบว่าก็คนนั้นคนเดียวนั่นแหละ แสดงว่าพี่รักเดียวใจเดียวเหรอคะ สเปคอยู่นั้นครับครับคนเดียวครับ ก็เลยไม่ต้องตัดสินใจอะไรเขาตัดสินใจหมดเขาเลือกดีที่สุดปลอดภัยสุด โอเคค่ะคุณสมิดาค่ะ เหมือนพี่เอ๋ค่ะ มีประสบการณ์น้อย แฟนคนนี้ก็คือแต่งงานเลย เราก็ไม่ได้หาเองด้วย อ๋อ คุณพ่อหาให้ค่ะ เอาเลยแล้ว แล้วพี่ธิดาชอบอะไรแล้วพี่ธิดาชอบอะไรในตัวเขาครับ อบอุ่นค่ะเป็นคนอบอุ่นเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยเขาฝากชีวิตไปได้ ทีนี้เรามาถามกันบ้างว่า แล้วถ้าเป็นพรรคของเราอ่ะพรรคของเราเป็นคนรักอ่ะแล้วประชาชนคือคนรักของเราอ่ะ ภูมิใจไทยเป็นคนรักแบบไหนคะ สำหรับประชาชน เป็ คะ นคนรักที่อบอุ่นนะคะแล้วก็ฝากชีวิตไปได้ เป็นคนเทคแคร์แต่ว่าอารมณ์ดี อ๋อเป็นคนอารมณ์ดี อารมณ์ดี แคร์ มีมุกสนุกสนานแต่ว่าจริงจัง ของพี่ใช่ไหมรวมในทั้งชาติเนี่ยถ้าเป็นผู้ชายนะ มันเขาเรียกอะไรวะมันออกแนวซึนๆอะ มี เรา คาแรค พู เต ด อร์ น้ สุ อยถูกไหมคะ เอ พี่ อพูดน้อยมาก แล้วก็หัวหน้าพักนี่พี่พีรพันธ์ ค่ะ ค่ะ รัฐมนตรีพลังงาน แกเนี่ยลดค่าไฟเอาเรื่องแบบให้เห็นจะๆนะลดค่าไฟลงมา 76 สตางค์นี่ถือว่าเยอะมากนะ มันประมาณ 16% จากตอนที่เป็นรัฐมนตรีใหม่ๆอะ ค่ะ แต่เวลาลดทีอ่ะมันจะลดที5 สตางค์6 สตางค์ อ๋อ 7 ส ค่ ตา อย งค์ ๆลดทีละ เพราะมันลด ขั้น 4 เดือนที โอเค คนก็จะมีความรู้สึกว่าไม่ค่อยได้ทำอะไรให้เลย ไม่ค่อยได้ทำอะไรให้เลย แต่โดยภาพรวมอ่ะมันลดไปเยอะมากทีนี้ไอ้อารมณ์แบบเนี้ยมันเหมือนกับแบบเราทำแต่คนเขาไม่รู้สึกว่าเราทำ งั้นมันจะเป็นอารมณ์แบบไม่ค่อยพูดทำไปเรื่อยๆ อย่างเงี้ยก็มันก็ซึนๆหน่อยๆอะแต่ว่าถึงตอนนี้มันเลือกตั้งไงเลือกตั้งมันก็ต้องพูดแหละไม่พูดก็เรียบร้อยใครจะเลือก ทีนี้หนูอยากรู้ว่าพักการเมืองของเราสมมติเป็นคนรักเนี่ยเรามองหาคนรักที่จะมาร่วมกับเรา ต้องสเปคเป็นประมาณไหนคะ ก็คือพรรคภูมิใจไทยนี่แหละค่ะ เพราะว่าพูดเราทำแล้วก็มีความจริงใจอะค่ะทำได้ก็บอกว่าทำได้ทำไม่ได้ก็ต้องออกมาบอกว่าทำไมถึงทำไม่ได้ แล้วก็ภูมิใจไทยก็คือจะมีความแบบ practical แล้วก็จะมีความเข้าถึงง่าย แล้วก็เข้าใจไม่ยาก ถ้าเกิดว่าคนรู้จักพรรคภูมิใจไทย รู้จักหัวหน้าพรรครู้จักสมาชิกพรรคก็จะรู้ว่า คือเรามี DNA เดียวกัน อาจจะมองว่าอนุรักษ์นิยมนะคะ แต่ว่าเรามีความก้าวหน้าอยู่ในนั้นก็คือจะมีความทันสมัยไม่ได้ล้าหลัง แต่ว่าเราก็ยังคงความเป็นรากเหง้าของเราอยู่ เรารอคนจีบดีกว่า เราคนจีบเหรอ คนจีบเหรอ รอ คะ คนจีบดีกว่า แสดงว่าเราไม่ชอบจีบเหร แต่ อ เรา คะ เราอยากได้คนแบบจริงใจ พูดแล้วทำไม่โกหกนะ โอเค ภู จริ มิ ง ใจไทยเลยค่ะ นี่ พูดแล้วท โอเค คอนเซ็ปต์รวมในทั้งชาติในยเบอร์ 6 ไม่โกหก ค่ะ นะ อ่า ก็เพราะผมว่าถ้าเกิดเราพูดแล้วทำจริงอ่ะมันร่วมกันได้ แต่ถ้าเกิดเราโฆษณาไปก่อนพูดไปก่อนทำไม่ได้ทุกอย่างอะเวลาไปอยู่ด้วยกันแล้วมันกดดัน ค่ะ เพราะว่าเวลาเขาโดนด่าเราโดนด่าด้วยเวลาไปร่วมกับเขาอ่ะก็คิดว่าเราเนาะรอให้เขาดูดีกว่าว่ามันคลิกกันหรือเปล่า เรื่องหนึ่งที่น่ากลัวที่สุดคือรับปากจากบ้านเราไม่ทำอันนี้ครบยากครับ มาเข้าสู่เกมหลักของเรากันดีกว่าค่ะ ใครจับก่อนดีคะ ำพี่เอค่ะ โอเคค่ะ พี่เออ่านคำถามออกมาเลยค่ะ สถานที่ในประเทศไทยที่จะพาคนรักไปเดท ถ้าคุณเลือกได้จะเลือกที่ไหน เพราะอะไรสถานที่นั้นถึงพิเศษ คือพี่พูดจริงเลยว่าชีวิตพี่เนี่ยไม่เคยได้เลือกในการไปเที่ยวครอบครัวพี่เลย เศร้าจัง คือ พี่ ภร เอ๋ รยา นี่เป็นโอ พี่ กาสดีแล้วพี่เอ๋ พี่นี่เป็นโอกาสดีๆ แล้ว จะ ฉัน ได้เลื จะ อก บอก ขอฟังหน่อย แล้วฉันจะบอกเธอว่าให้ฉันเลือกบ้าง โอเค ทำไมแล้วก็ไม่เคยได้เลือกเลย แต่ถ้าเลือกได้จะพาไปไหน เลือก ดี ได้ คะพี่ จะพาไปมุกเหล็กสระบุรี มุกเหล็ก อะไรอ่ะ พี่เนี่ยชอบขี่ม้ามีม้าแคะมีพายเรือเคนดูทุกอย่างครบหมดเลย แล้วก็เพื่อนๆชอบไปตั้งแคมป์ชอบเที่ยวป่าก็ชอบไหมเที่ยวป่าเที่ยวอะไรก็ชอบไหมเที่ยวป่าเที่ยวอะไร โอ้ยมีฉลาดมาหนูชอบธรรมชาติอยู่แล้วค่ะพี่ ก็ไป ชอบมาก ก็นี่แหละก็ทำแคมป์ไว้แต่ตัวเขาอะไปกับผมสักไม่เกิน 6 ครั้งอะใน 10 ปีเนี้ยก็เลยคิดว่าอยากชวนไปเที่ยว พี่เอ๋แล้วหนูถามนิดนึงว่าแล้วการที่พี่บอกพี่ไม่ค่อยได้เลือกเลยมันทำให้พี่กดดันหรือเก็บกดไหมคะ โอ้โหมันคืออย่างนี้ถ้าเราเลือกแล้วมันจะไม่ค่อยดี ขอให้เขาเลือกดีกว่า ต่อให้เราคิดว่าดีมันก็จะไม่ดีเพราะฉะนั้นเขาเลือกดีกว่าเพื่อความปลอดภัย อ๋อ นะชีวิตเราบางเรื่องเนี่ยไม่กลัวได้ยกเว้นเรื่องเมียที่ต้องยกไว้หนึ่ง ลงให้ เราเลือกความมั่นคงระยะยาวถูกไหมพี่ ถูกต้องมันปลอดภัยสุด โอ งั้น เค ถ้าถามผมก็อยากให้เขาไปเห็นในสิ่งที่เราทำไว้ ค่ะ ว่าทำไมเพื่อนๆมาทุกคนชอบมาเที่ยวกันทำไมเพื่อนๆบอกว่ามันสนุก แต่ว่าเขาไม่ไปทันทีอะไรเงี้ยครับก็อยากให้เขาไปเที่ยวกับเรา มุกเหล็กส พว ระ กเหล็ บุ ก รี สระบุรีไปพายเรือกันไปขี่ม้ากันที่เราทำไว้อะไรเงี้ย
ไปหน่อยนะจ๊ะ โอเคโอเค พี่ดีดาล่ะคะ พี่ดีดาค่ะหนึ่ง อุ ส ทัย ถาน ธานี ที่ แน่นอน ว่า ค่ะ แล้วเชียว ทำไมล่ะ ว่า คะ แล้วเชียว ทำไมคะ ก็เป็นจังหวัดที่เรียบง่ายนะคะ บางทีความรักมันเริ่มต้นจากความเรียบง่ายแล้วมันจะสวยงามแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือพาไปรู้จักคุณพ่อเลยค่ะ อืม อ๋อได้เจอคุณพ่อด้วย ใช่ ชอบความสบายใจค่ะ สมมตินะคนรักของเราไปแล้วบอกว่าอุ๊ยตื่นเต้นมากเจอคุณพ่อสมมติอย่างงี้ แล้วเราจะจัดการยังไงคะเป็นด่าน ต้อง แรก เจอพ่อเราให้ได้เพราะเขาจะรู้ว่าพ่อเราเป็นคนตลก อ่า เป็นคนสนุกสุดท้ายเราเขาอาจจะเป็นเพื่อนกับพ่อเราแล้วเขาอาจจะเลิกคบเราก็ได้ คือไปทางพ่อเลย ใช่เขาอาจจะไปอยู่กับพ่อเรามากกว่า อุทัยนี่เป็นเมืองน่ารักมากนะ ใช่ค่ะ ในกลางเมืองมันจะเงียบๆชิวๆเหมือนย้อนยุคอ่ะเหมือน ใช่ ย้อนยุค ค่ะจะ ตลาดเช้านี่แบบเหมือนย้อนยุคเลย โอเคไปคำถามที่ 2 เลยค่ะ ค่ะ บอก 3 เรื่องในประเทศไทยที่คุณอยากเปลี่ยนแปลงเพื่อให้ประเทศดีขึ้นค่ะ เรื่องของการศึกษาค่ะ เพราะว่าการศึกษาเนี่ยมันจะเป็นจุดเริ่มต้นของทุกอย่างในการพัฒนาประเทศแล้วก็เป็นจุดที่สำคัญที่สุด คือการศึกษาเนี่ยไม่ใช่แค่การเรียนในห้อง แต่ว่ามันหมายความรวมถึงทักษะทุกๆอย่างนะคะในการที่เราใช้สิ่งเหล่านั้นใช้ทักษะใช้ความรู้เหล่านั้นไปพัฒนาตัวเอง แล้วก็สามารถเป็นเครื่องมือในการทำมาหากินแล้วก็ลำดับต่อมามันก็จะมาลิงก์กับข้อที่ 2 ก็คือในเรื่องของเศรษฐกิจ ถ้าเกิดว่าทุกคนมีความเข้มแข็งมีทักษะดีเรามีเครื่องมือดีอะค่ะเราก็สามารถใช้เครื่องมือนั้นน่ะไปเชื่อมโยงกับโอกาสทางเศรษฐกิจได้นะคะแล้วก็เมื่อเศรษฐกิจดีทุกอย่างดีข้อที่ 3 มันก็จะเกิดขึ้นมาเองก็คือว่าสังคมมันจะเกิดความเข้มแข็งก็คิดว่า3เรื่องเนี่ยเป็นเรื่องที่ อยากจะเปลี่ยนแปลงมากที่สุด ใช่ค่ะ เรื่องแรกก็คือเรื่องพลังงานนะครับอยากให้พลังงานมันราคาถูกลง ใครจะคิดว่าตอนเนี้ยเราใช้ราคาอ้างอิงที่สิงคโปร์ที่จริงแล้วมันอยู่ในประเทศไทยหรือวะแต่เราเดินใช้ราคาอ้างอิงสิงคโปร์ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเรารู้ต้นทุนของโรงกลั่นแล้วเรารู้แล้วต้นทุนคุณเท่านี้เพราะฉะนั้นคุณอย่าใช้ราคาสมมุติมามั่วกับเรา เราก็ต้องการให้แบบราคาจริงๆมันออกมาแล้วมันลดได้5 บาท6 บาททันที2เนี่ยก็คือเรื่องการเข้าถึงสินเชื่อ คนไทยเนี่ยติดเครดิตบูโร5 ล้านคนนะแล้วใน5 ล้านที่ติดเนี่ย 90% คือคนอายุแต่พวกเราเนี่ย22 ถึง 60เพราะฉะนั้นแปลว่าคนทำงานเข้าถึงสินเชื่อถูกไม่ได้เลย เราก็เลยจะเสนอสินเชื่อว่าเฮ้ยเรื่องเนี้ยใครติดเครดิตบูโรแล้วไปจ่ายเงินครบแล้วปิดบัญชีเลยห้ามแชร์ต่อแบบนี้ไปกับพักที่นะแบบนี้ไปนะไปไหม ที่ไปกับหนูดีกว่า แล้วข้อสุดท้ายคือเรื่องของความมั่นคง ครับ ก็เสนออันหนึงที่ใช้ได้เลยในช่วงเมษายนที่ถึงเรื่องเกณฑ์ทหาร เราอยากว่าใครที่แบบเกณฑ์ทหารนั้นรับไปเลย 30,000 บาทเพราะผมเชื่อว่ามันไม่ต้องมานั่งเถียงกันว่าจะเกณฑ์ไม่เกณฑ์เดี๋ยวมันดูมันแบบไม่รักชาติไงคือไม่ต้องเถียงคือถ้าใครมาเกณฑ์ทหารรับไปเลย 30,000 บาทปีหนึ่งเชื่อไหมว่ามีคนเกณฑ์ทหาร 80,000ถ้า 30,000เนี่ยจ่ายให้เขาไปเลยเนี่ยเขาไปทำอย่างอื่นได้เสียเงินแค่ 2,400 ล้านผมว่ามันไม่ได้เยอะอะไร แล้วผมเชื่อว่ามันไม่ต้องมาตอบโจทย์ว่าเกณฑ์ไม่เกณฑ์อะไรอย่างเงี้ยครับก็อันนี้จะช่วยอัดฉีดเงินเข้าระบบได้แล้วทำให้คนเป็นทหารได้ ไปกันที่ข้อถัดไปค่ะ สลับกันค่ะ สรุปไม่ได้ใส่คีย์เวิร์ดเลยนะคะ แต่ว่าจะบอกว่าพี่เอใส่ไปแล้วนะคะ พี่เอใส่แล้ว พี่เอสมูทแอสซิลมากนะคะ พี่อย่ายอมแพ้นะคะ เยี่ยมเลย ไม่ อ่ะ น่าเชื่อว่าพี่เอบอกประสบการณ์น้อยนะสมูทนะคะ พี่โอ้สดๆเลยอ่ะ เดินเกมแล้วค่ะพี่ยา ไม่ธรรมดานะ มาค่ะ ไม่ธรรมดา ลองออกแบบหนึ่งนโยบายเพื่อเยียวยาคนอกหักคุณคิดว่านโยบายนั้นควรเป็นแบบไหน เยียวยาคนอกหักค่ะ อกหักรัฐดูแลค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณอกหักเสียใจมารัฐก็พร้อมที่จะมีศูนย์พักพิงในการเยียวยานะคะสำหรับคนอกหักอาจจะมีพี่เลี้ยงฟรีนะคะแล้วก็เข้าโครงการว่าอกหักไม่ยักกระตาย plus เราต้องมี ยังไง plus นะคะ ด้วยก็คือต้องมีพี่เลี้ยงดูแลใช่ไหมคะแล้วก็มีคนละครึ่ง อยู่คนเดียวไม่ได้ อยู่คนเดียวไม่ได้ ก็คือต้องมีคนคอยพูดคุยคอยรักษาจิตใจอะค่ะก็คือถ้าคุณอยากไปคนเดียวก็ได้ไม่เป็นไรรัฐออกให้ครึ่งนึงหรือว่าจะพาคนในศูนย์ไปด้วยอีกคนนึงก็ได้ ฟิลอกหักแล้วไปใช้ชีวิตเพื่อเยียวยาใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะไปเยียวยาจิตใจอะค่ะ ออกไป สนใจให้หนูดูแลหัวใจไหมคะถ้าเกิดว่าพี่อกหัก เอาแล้วอย่างนี้จับได้เลยไหมเนี่ย จับได้เลยค่ะพี่เอหนูก็จับ ได้ เลย ได้เลยนะ ได้เลยค่ะ โดนตีค่ะ เนี่ย แต่ว่าพี่เอสนใจไหม เนี่ คะ ย เขาด้วย ถ้า หัว ผม ใจ สนใจผมก็โดนใช่ไหม ไม่ได้ค่ะไม่ได้ สนใจจ้า ไม่ได้ค่ะ เอาเลย ไม่ได้ค่ะตาพี่เอค่ะ เมาไม่โทรคือถ้าท่านมาลงทะเบียนกับทางเราเราไปแอปเมาไม่โทร ทำไม มันจะดักรู้เลยว่าพอเตินกี่โมงแล้วเนี่ยโทรหาแฟนเบอร์เนี้ยมันตัดห้ามโทร เพราะว่าดึกๆนี่น่าจะเมาแล้ว ดึกนี้มันเมาแน่นอนเพราะฉะนั้นดึกเมาแล้วเมาไม่โทร แต่ถ้ามันฝืนโทรติดเนี่ยนะเบอร์เนี่ยมันจะไปดีดที่เบอร์โทรศัพท์ของแม่แฟน
แล้วให้แม่แฟนไปอบรมเข้าใจปะ ให้เขาบอกเลยว่าจะมาโทรอะไรกับตอนเมาถูกไหมคะพี่ ได้ไหมครับท่านรัฐมนตรี ได้ค่ะได้ พี่บายเมาไม่โทรนะพี่ว่าจะน่าจะใช้ได้ เพราะบางทีเนี่ยมันชอบไปพูดอะไรที่แบบ ใช่ ไม่ดีไม่เหมาะสมตอนเมาถูกไหมคะ ใช่แล้ว พี่ แล้วตอนหลังกฎหมายใหม่มันออกนะไอ้กฎหมายไอ้เรื่องคุกคามทางเพศทางไซเบอร์อะ ที่แบบพอเมาแล้ว คุก3 ปีนะ ถ้าเกิดเมาแล้วแบบไปพูดอะไรที่มันไปล่วงเกินเขาหรือว่าแบบอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้แล้ว มันไม่ได้นะ อ่ะโอเค ไปคำถามถัดไปได้เลยค่ะ ถ้าคุณได้มีสิทธิ์ถามอีกฝ่ายหนึ่งว่าให้รู้จักกันมากขึ้น คุณจะถามอะไร ผมเป็นคนกลัวลูก แล้วก็กลัวแม่พอสมควร ค่ะ พี่ชาดาแกกลัวลูกไหม บางทีก็บอกว่ากลัวแต่จริงๆ หนูว่าไม่กลัว กลัวไหม เขารำคาญมากกว่า เอาอย่างเงี้ยตอนที่แกเป็นรัฐมนตรีไม่ได้ค่ะ ก็ให้สบินาเป็น ค่ะ แกกังวลไหมเช่นสมมติเราต้องโดนอภิปรายไม่ไว้วางใจจะโดนไหมสมมตินะแกกังวลอะไรแบบนี้ อ๋อ หนูว่ากังวล กังวลใช่ไหม เพราะว่าล่าสุดที่หนูขึ้นเวทีใหญ่ อ่า แล้วก็แถลงนโยบาย มองลงมาข้างล่างเวทีเขานั่ง นั่งลุ้นเหรอ เขาลุ้นเขาไม่ลืมตามองเลยค่ะ ก็เลยแบบ เอ๊ะ เขารู้สึกยังไง เขาก็บอกว่าเขาตื่นเต้นเขาลุ้น แต่ผ่านได้ด้วยดีผ่านได้ด้วยดี ค่ะขอบคุณค่ะ ผ่านได้ด้วยดี โอเค ทีนี้พี่ดีดาอยากถามอะไรพี่เอกพิเศษไหมคะ ค่ะ ทำไมถึงเลือกเข้ามาเส้นทางนี้คะ การเมือง การเมือง คือจริงชอบแต่เด็ก แต่ตอนนั้นเป็นรับราชการอยู่กระทรวงการคลังไหนก็ทำนโยบาย ค่ะ พอเราทำกฎหมายหลายตัวมากปุ๊บมาชี้แจงสภาบ่อย มาชี้แจงครม.ด้วยพอเราชี้แจงเราก็รู้สึกทำไมเราอธิบายแล้วพวกนี้มันไม่เข้าใจเราเลยตัดสินใจโดดเข้ากันเมือง อ่าค่ะ มากันที่คำถามสุดท้าย สุด กั ท้าย น แล้ว ค่ะ ค่ะ ถ้ามีคนบอกว่าขี้เกียจไปเลือกตั้ง เลือกไปก็เหมือนเดิม เออ คุณอยากบอกอะไรกับเขา เลือกตั้งก็เหมือนเลือกแฟนค่ะ ใครก็เลือกแทนไม่ได้ เราต้องเลือกด้วยตัวเองนะคะ แล้วพี่สนใจ แป๊บนึงค่ะ พี่ดีดาอย่าตื่นเต้นค่ะ ให้คน ใจ จับ เรา ได้ ต้องนิ่งใจเราต้องนิ่ง จับได้ละพี่เอกจับได้แล้วนะคะแบบเนี้ยพี่ดีดา บางทีเราไม่จำเป็นต้องอยู่กับคนที่ไม่ใช่ใช่ไหมคะ ถ้าเราปล่อยให้คนอื่นไปเลือกโดยที่เราไม่ได้ไปแสดงเสียงเนี่ย เราก็จะได้คนที่ไม่ใช่มาไงใช่ และที่สำคัญก็อยากถามว่าเราภูมิใจไทยจีบพี่ได้ไหมคะ เรารู้เลยแหละว่าคำเนี้ยเป็นคำถามที่ แล้วพี่จะตีไหมคะ ตาา พี่จะตีไหมคะ หรือพี่จะปล่อยผ่าน เราปล่อยผ่านเราไม่ทำร้ายใคร อ่า ต่อไปอยากให้พี่เอกตอบว่าภูมิใจไทยจีบพี่ได้ไหมคะ จีบได้ไหมคะ คือผมมาจีบได้หมดเลยครับผมใครมาจีบก็จีบได้หมดเลย ไม่เป็นโอกาส เปิดกว้าง ไม่ปิดโอกาสขออย่างเดียวว่าให้เราทำในสิ่งที่เราเชื่อได้ อ่า ทำสิ่งที่เชื่อมันบวกแล้วหนึ่งแล้วถ้าเกิดมันไม่ฟังหรือมันไม่ดัง มันลบหนึ่งมันเท่าศูนย์แต่ถ้าเราเริ่มจากสิ่งที่เราไม่เชื่อเนี่ยมันลบหนึ่งแล้วถ้ามันไม่สำเร็จอีก มันไม่เข้ามันคือลบสองนั้นผมคิดว่าทำสิ่งที่เชื่อดีกว่าเพราะคิดว่าสำหรับใครที่คิดว่าการเมืองมันอะไรเนี่ยเอาใคร มัน ดี เหมือนเดิม ผมว่าเลือกคุณคิดว่าคุณเชื่อใครเลือกคนนั้นแต่อย่าเลือกคนนี้เพราะว่าไม่ชอบหรอกเราไม่ต้องไปเกี่ยวกับคนนู้นอีกไม่เอาเลือกคนที่ใช่เลยครับ ถึงเราจะเป็นเสียงตรงไหนก็แล้วแต่มันมีความจำเป็นหมด3 คน 4 คน 5 คนมีความหมายหมดเลยในสภาผู้แทนราษฎรครับเลือกที่เชื่อครับ ครับผมมาค่ะเซสชั่นสุดท้ายนะคะ หลังจากที่เราอยู่กันมา คิดว่าเราเนี่ยชื่นชมอะไรในตัวอีกคนหนึ่งจะเป็นในรูปแบบของพรรคก็ได้ หรือเป็นในแบบ personal ก็ได้คนละ1 ข้อ พี่เอ๋เป็นคนที่คือดูวิชาการแต่พอคุยจริง ๆ แล้ว คือคุยง่ายไม่ได้คุยยาก ครับซาบินาเป็นคนที่แบบเขารับภาระหนักอึ้งได้อะเขารับได้ทุกสถานการณ์ไม่ได้เป็นผู้แทนเลยมาก่อนเลย แต่กระโดดปึ้งเนี่ยเป็นรัฐมนตรีเลย แล้วเป็นรัฐมนตรีที่ทำได้ดีอันนี้ผมเฝ้าดูผมก็คิดว่าเป็นความชื่นชม พี่เอ๋ดูเป็นคนที่มีความมั่นคง โอเค ก็คือเปรียบเทียบง่ายๆก็คือจากความรักที่เขาเลือกเขาก็ยึดมั่นยึดถือในสิ่งนั้นก็เชื่อว่าเขาจะมีอุดมการณ์ที่แน่วแน่ในสิ่งที่เขาเชื่อค่ะ ผมคิดว่าส่งซาบินาไปคุยกับใครเนี่ยเขายอมหมดอะสมมติว่าส่งไปคุยเรื่องนั้นไปคุยเรื่องนี้เพราะว่าผมว่าซาบินาเป็นคนมีจังหวะว่าเขาจะทำอะไรเขามีจุดยืนผมก็เลยคิดว่าเขาตัดสินใจไปแล้วเขาเดินแบบไหนก็ถือว่าก็เป็นผู้นำอ่ะถ้าเราก็ชื่นชอบในความเป็นผู้นำ ก็รวมไทยสร้างชาตินะคะก็เราก็รู้ว่าปกป้องสถาบันหลักของชาติศาสนาแล้วก็พระมหากษัตริย์นี่คือสิ่งสำคัญที่เรายึดมั่นเพราะว่าอย่างที่บอกมาเสมอว่าเรารู้ว่ารากของเราคืออะไร แล้วเราก็ไม่ทิ้งรากของเรา เพราะฉะนั้นสถาบันหลักที่ดีดาพูดมาเนี่ยก็คือรากของเราที่ทำให้แบบไทยเป็นไทยทุกวันนี้นะคะ คือเราต่อสู้ในสิ่งที่เราเชื่อ ครับ ก็ถ้า
ให้พูดถึงภูมิใจไทยก็ต้องบอกว่าก็เป็นพรรคที่ยึดมั่นในแนวนี้ ซึ่งเป็นแนวเดียวกันกับรวมไทยสร้างชาติครับ โอเค จริง ๆ อยากให้ทั้งสองพรรคอะค่ะ อืม ช่วยพูดกับประชาชนแล้วกัน ในฐานะคนรักว่าเฮ้ยทำไมเราถึงจะเป็นช้อยส์ที่ดีของเขา เราตัดสินใจที่จะมีนโยบายเรื่องของความเด็ดขาด ที่จะนำไปสู่การพลิกโฉมประเทศนะครับเพราะฉะนั้นความเด็ดขาดการตัดสินใจที่ไม่โลเลเนี่ยมันทำให้ทำงานแล้วชัดเจนครับอันนี้ถ้าสั้นๆก็คือว่าเราพร้อมสู้ครับแล้วใช้ความเด็ดขาดในการแก้ไขปัญหา มันจะรวดเร็วฉับไวครับ เราไม่ใช่แค่พูดเราทำนะคะ แต่ว่าเราพูดเราทำ plus ค่ะ เพราะว่าระยะเวลาแค่ 2-3 เดือนที่เป็นเครื่องพิสูจน์แล้วว่าเราทำได้ ถ้าเรามีความตั้งใจจริงระยะเวลาห่วงเวลามันไม่ใช่ข้อจำกัด แต่คือเป็นสิ่งที่เราจะต้องทำแข่งกับมัน เราต้องทำเพื่อให้ประชาชนสุดท้ายเราทำได้ค่ะ ท้ายที่สุดอยากให้สั้นๆว่าในแต่ละพรรคเนี่ยถ้าสมมติพูดถึงวงการบันเทิงไทยในตอนนี้เนี่ยเรามีแนวโน้มหรือว่าเห็นทิศทางวงการบันเทิงไปในรูปแบบไหนหรืออยากจะผลักดันอะไรเชิญได้เลยค่ะ เพิ่งมีนโยบาย cash rebate ก็คือเป็นการคืนเงินทุนให้แก่ผู้ประกอบการไทยที่ถ่ายทำในประเทศไทย ก็คือถ้าคุณมีการลงทุน 15 ล้านบาทขึ้นไป คุณจะได้เงินคืนสิทธิประโยชน์สูงสุดเนี่ยไม่เกิน 30% แต่คุณจะได้เงินคืนแรกแล้ว 15% นะคะแล้วก็อีก 5% ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของมาตรการว่าคุณจะต้องเป็นไปตามที่คณะกรรมการกำหนดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของศิลปะวัฒนธรรม ข้อที่ 2 ก็คือว่าถ้ามีการลงทุนตั้งแต่ 40 ล้านบาทขึ้นไปได้ 2.5% 50 ล้านบาทขึ้นไปก็ได้อีก 5% แล้วก็สุดท้ายก็คือถ้ามีการฉายในแพลตฟอร์มสตรีมมิ่ง 4 แพลตฟอร์มขึ้นไปนะคะก็ได้อีก 5% แต่ว่า 1 แพลตฟอร์มเนี่ยจะต้องฉายนอกอาเซียน อันนี้เป็นมาตรการที่รู้สึกว่าอุตสาหกรรมบันเทิงเนี่ยเริ่มชะลอตัวลง การแข่งขันเริ่มน้อยลง เพราะฉะนั้นเราจึงมีมาตรการจูงใจในการที่จะทำให้อุตสาหกรรมบันเทิงไทยเนี่ยกลับมาผงาดอีกครั้งหนึ่งอุตสาหกรรมบันเทิงเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นละครซีรีส์มิวสิกวิดีโอหรือว่าภาพยนตร์อะไรก็แล้วแต่มันมีอิทธิพลเราสามารถใช้สิ่งเหล่านี้เป็นสื่อกลางที่จะส่งต่อไปได้เร็วและพี่น้องประชาชนรับรู้ได้เร็วอันนี้คือสิ่งสำคัญ ของผม2เรื่องของตัวนักแสดงเองเนี่ยผมรู้สึกว่าอาชีพนักแสดงเนี่ยเวลาเงินมันขึ้นมันก็จะได้เยอะ แต่พอเวลาหายมันหายแวบไปเลย ผมอยากเอาไอ้เรื่อง LTF กองทุนสะสมเนี่ยกลับมาใหม่ คือสมมุติว่าเขาปีนี้เขาต้องเสียภาษีเยอะให้เขาซื้อกองทุน LTF เนี่ยที่มันหายไปแล้วไม่มีแล้วเนี่ยไปซื้ออันนี้ซะแล้วพอถึงเวลาพอครบรอบ3 ปี 5 ปีเขาเบิกเงิน LTF กลับมาได้แล้วเอาเขาไปหักภาษีได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยงั้นแปลว่าถ้าเกิดรายได้ปีนี้ของเขากระจูดเลยเขาก็ไปซื้อ LTF แล้วก็หักได้เต็มปีต่อไปอนาคตเขาก็ค่อยไปขายคืนเงินไปขายคืนกองทุน LTF กลับมาเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีเงินออมของเขาได้โดยที่แทนที่ว่าจะต้องให้เขาเสียภาษีรวดเดียวปีนี้จบเลยเฮ้ยเขาก็ทยอยไปผ่อนไปเอาคืนได้ก็เป็นการออมให้กับคนวงการบันเทิงอันที่2ก็คือว่าเวลาเราทำหนังเนี่ยหรือเราทำละครหรือว่าเป็นซิทคอมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับมันต้องมีเงินจากรัฐลงไปสนับสนุนถ้าเกิดว่ามันเป็นหนังที่มันเข้าธีมที่รัฐต้องการเช่นเราบอกว่าเราอยากจะพัฒนาเรื่องการท่องเที่ยวไทยหรือว่าตรงไหนที่มาแล้วหลงเสน่ห์ไทยมันอาจสามารถอัดเงินตรงนั้นไปแล้วให้คนวงการบันเทิงเขาไปคิดถ้าเขาเสนอโปรเจกต์เขาพิชผ่านอันนี้ต้องได้เงินขึ้นทางด่วน ในการที่จะสร้างผลงาน ใช่ครับ ชัดเจนค่ะ โอเค วันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านมากอยากให้ฝากเลขเบอร์ค่ะเบอร์พักทั้งสองพักสักนิดนึงค่ะ 8 กุมภานี้เข้าคูหาอยากให้การเบอร์ไหนสามารถฝากเลขได้เลยค่ะ 37 ค่ะ โอเค 37นะคะสำหรับภูมิใจไทย ตอ นะคะ ของรวมไทยสร้างชาติครับเบอร์ 6 ไม่โกหกครับ โอเค ขอบคุณ คำถามสุดท้ายค่ะพี่พีก็คือ My Envelope ขึ้นรถมาจะพาไป ไปเลือกตั้ง โอเคเจอกัน8 กุมภาค่ะ ขอบคุณค่ะเจอกันค่ะ ยินดีต้อนรับคู่สุดท้ายนะคะ คู่ที่ ของ 3 Gang to Love ค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราขอเปิดด้วยการให้ทุกคนแนะนำตัวนะคะ พร้อมกับว่าเรามาจากพรรคไหน ค่ะ เชิญก่อนเลยค่ะครับ สวัสดีค่ะ วีศิวรัตนบูรณ์มาจากพรรคประชาธิปัตย์นะคะ เป็นสสเขตเบอร์ 17 ขนมบางนาค่ะ ภูผาไทยแท้ครับ ก็เป็นผู้สมัครสสเขต 12 ครับ เบอร์ 12 เหมือนกันฮะ จากพรรคเพื่อไทยครับ ของเท้าความนิดนึงทั้งสองคนเคยเจอกันมาก่อนไหมคะ ไม่เคยฮะ ครั้งแรกเลยเหรอ ครั้งแรกเลย ครั้งแรก วันนี้คุณทั้งสองคนเป็นแขกรับเชิญที่อายุน้อยที่สุดของรายการเรา จริงๆแล้วเราได้ถือว่าเป็นนักการเมืองรุ่นใหม่สุดๆ
ใช่ค เรา รับ เพิ่งทราบว่าคุณวีก็คืออยู่แค่26เท่านั้นเอง ใช่ค่ะ ดูหน้ามันดูไม่ออกใช่ไหมคะ เฮ้ย ไม่เสียใจ เอ ที่ อ มา มาชัวร์มาชัวร์ มีความมาชัวร์ใช่ ทีนี้นี่ไหนๆเป็นรุ่นใหม่ถามนิดนึงแล้วกันว่าอะไรทำให้เราสนใจการเมืองแล้วเราอยากจะลง เข้ามาในวงการ เพราะจริงๆแล้วทั้งสองคนจริง ๆ อยู่ในวงการ อยู่ในวงการ บัน มา เทิ ก่ ง อน มาด้วย อืม ทำไมคะ คือผมเนี่ยรู้สึกว่าตอนนี้ผม 30 กว่าแล้วใช่ไหมแล้วผมก็รู้สึกว่าจริง ๆ แล้วมีเด็กที่แบบอายุแบบ20 กว่าที่ขึ้นมาทำเป็นเหมือนเป็นดารานักแสดงคือเขาแบบ ใหม่ ทำงานกันไวอ่ะใช่ แล้วพูดง่ายๆคือเราก็ค่อนข้างมีอายุเริ่มแก่แล้วล่ะ เป็นจังหวะแล้วก็เวลาด้วยแหละที่เราได้เข้ามาทำงานการเมืองในครั้งแรกเลยเพราะว่าภรรยาผมเขาจะชอบบริจาคของเวลาวันเกิดอย่างเงี้ยเขาก็จะบริจาคข้าวที่บ้านทำโรงสีก็จะบริจาคข้าวอย่างเงี้ยแล้วเราก็มีวันหนึ่งเราก็มาคุยกันว่าแบบมันพอหรือเปล่าว่าที่เราทำอยู่นะวันเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยแล้วด้วยความที่พ่อตาผมเขาก็เป็นนักการเมืองท้องถิ่นอยู่ด้วย ทีเนี้ยมันก็เลยเป็นจังหวะให้ผมเนี่ยกระโดดเข้ามาทำงานการเมืองเลยก็ได้เริ่มทำงานการเมืองตั้งแต่เป็นผู้ช่วยสสเป็นเลขารองประธานสภากทมแล้วก็เนี่ยครับก็ขยับเข้ามาลงที่สสเขตเลย สำหรับวีรู้สึกว่าคือมันจะฟังดูกำปั้นทุบดินมากเลย แต่ว่าเวลาที่เราเห็นปัญหาค่ะไม่ว่าจะเป็นปัญหาอะไรก็ตามสเกลเล็กสเกลใหญ่เนี่ยมันก็มี2อย่างที่เราทำได้ก็คือการชี้ให้คนอื่นเห็นปัญหา เพื่อที่คนอื่นจะได้มาแก้กับการที่เข้าไปแก้ซะเองวีก็รู้สึกว่าวีเป็นคนชี้ปัญหาผู้แน่ก็ด่าคนด่ามา 25-26 ปีแล้วก็คิดว่ามันน่าจะถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องลงไปทำความสะอาดเองบ้างลงไปแก้ไขปัญหาเองบ้างแต่จริงๆ แล้วรายการเราเนี่ยเป็นรายการเกี่ยวกับความรัก ถ้าพักเราเป็นคนรักเนี่ยเราเป็นคนรักแบบไหนกับประชาชน ผมคิดว่าเขาน่าจะเป็นคนที่แบบอยู่วัยกลางคนแล้วแต่ว่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีความอบอุ่นแน่นอน เป็นที่พักพิงให้ได้ แล้วก็ถ้าเธอมีปัญหาเมื่อไหร่เนี่ยเขาก็อาจจะพร้อมเป็นที่ชาร์จแบตให้เธอได้อะไรประมาณนี้ เป็นที่คุณชาร์จแบตนะ ใช่ พักเราจะเป็นแดดดี้สายแบบใส่ลงทุนระยะยาวใส่ให้ในระยะยาว เช่นจ่ายค่าเรียนให้เขาแต่อาจจะไม่ได้ให้เขาเป็นปึกๆที ค่าเรียนได้ด้วย ค่อยๆจ่ายถูกไหมคะ ใช่ ค่อยๆ ให้การศึกษา ลงทุนกับการศึกษา ทีนี้อยากรู้ว่าถ้าพักการเมืองเราเป็นคนรักใช่ปะสเปคพักแบบไหนที่จะร่วมกับเราได้จะระบุชื่อพักไปเลยก็ได้หรือว่าจะเอาเป็นสเปคก็ได้คุณสมบัติก็ได้ เมื่อกี้ผมบอกว่าผมมีภรรยาแล้วเนาะ ใช่ แล้วก็พ่อตาผมเนี่ยเขาก็อยู่พรรคเพื่อไทย ผมคิดว่าผมอาจจะเปลี่ยนใจไปจากพรรคอื่นไม่ได้จริงๆแล้วด้วยความที่แต่งงานแล้วด้วย เปลี่ยนใจเขาบอกให้หามา ให้ เพิ่ม ร่วม ให้หามาเพิ่มเหรอ ใช่ ร่วมพักทีม เหร ร่วม องั้นก็เอาวีแล้วกัน เพราะว่าวีเขาอยู่ใกล้ๆเราไง ก็อาจจะดึงเขามา สะดวก ด้วยใช่ เป็นสเปคแบบประชาธิปัตย์ ถูกไหม ก็เขาก็มีความมาชัวร์เนาะ เห็นเขาบอกอยู่แล้วก็แบบมีความเป็นผู้ใหญ่ก็อาจจะคุยกันง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ อยากรู้ว่าอะไรในพรรคประชาธิปัตย์ละกันพี่ภูผาที่พี่ภูผารู้สึกว่าเป็นจุดแข็งที่รู้สึกว่ามันเข้ากับพรรคเพื่อไทยถึงเลือกเขา คือจริง ๆ แล้วอ่ะก็ต้องบอกว่าด้วยผลการเลือกตั้งของหลาย ๆ ครั้งที่ผ่านมาเนาะพรรคประชาธิปัตย์ก็ครองใจคนกรุงเทพอยู่เหมือนกันนะผมเชื่อว่าแทบทุกพรรคอะเนาะมีความอยากที่จะพัฒนาประเทศแล้วก็ช่วยเหลือประชาชนอยู่แล้วอะแล้วก็พรรคประชาธิปัตย์เองก็ไม่ได้สงสัยเลยว่าอยากที่จะพัฒนาประเทศให้มันดีขึ้นแน่นอนแล้วผมคิดว่าไม่ว่าจะเป็นมุมไหนอะก็น่าจะโอเคอยู่แล้วครับใช่ ในจุดเนี้ยวิว่าทุกคนที่เข้ามาทำงานการเมืองโดยเฉพาะคนรุ่นเราคนรุ่นใหม่ๆอ่ะก็คือเข้ามาเพราะอยากจะทำอะไรดีๆเนี่ยแหละเอาจริงๆเราเป็นคนไม่เรื่องมากเพราะในการรวมกลุ่มรวมคู่ของเราเนี่ยมารวมกันเพื่อไปสู่เป้าหมายเดียวกันก็คือความเจริญของประเทศเพราะฉะนั้นรวมกับใครก็ได้3 some 4 some 5 some ก็ได้ตราบใดที่คนที่มาอยู่บนเตียงกับเราเหล่านี้เนี่ยเป็นคนที่ซื่อสัตย์สุจริตไม่ซื้อเสียงขายเสียงค่ะ เน้นไปที่ความซื่อสัตย์ ซื่อสัตย์ ใจนะโอเคชัดเจนเราเข้าสู่เกมของเราเลยดีกว่าค่ะ เกมแร เฮ้ย ก เราหลีแสงหน้าจอแท็บเล็ตอะ คือชอบมากพอเป็นแบบวัยใกล้ๆกันทุกคนจริงจังกับการเล่นเกมมาก ใช่ คือเป็น เป็นคาแรคเตอร์แล้วแต่พัก ฉันชอบมาก2คนคือหักแท็บเล็ตออกจากกันคือห้ามเห็นของฉันมาก ใช่ เราออกแบบหนึ่งนโยบายเพื่อเยียวยาคนอกหัก คุณคิดว่านโยบายนั้นควรเป็นแบบไหน โอเค วิอ่านแล้วพี่หัวตอบ โอเคอ่ะผมคิดว่าคนอกหักอะส่วนใหญ่แล้วเขาน่าจะแบบร้องไห้ฟูมฟายแบบไม่เป็นอันทำอะไรเลยนะแบบ เศร้าเลยดาว เศร้าเลยดีเพรสเลยผมคิดว่านโยบายตัวเนี้ยอาจจะเป็นนโยบายที่ออกแบบมาเพื่อ up skill re skill ได้ไหมใช้เวลาที่คุณร้องไห้อ่ะคุณเอาเวลานั้นมาพัฒนาตัวเองดีกว่า เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราพัฒนาตัวเองไปเรื่อยอ่ะเราก็เชื่อว่าความรักที่ดีก็จะเข้าหาเราเองเนาะถ้าเราแบบเป็นคนที่ดีทั้งด้านแบบหน้าที่การงานหรือว่ามี mindset ที่ดีอย่างเงี้ยผมคิดว่าเอาเวลาที่เราร้องไห้ตรงนั้นอ่ะมาใช้นโยบายนี้ผลักดันให้เขามีเป็นคนที่ดีขึ้นดีกว่า จะได้มีคนดีๆเข้ามา up skill re skill โอเค แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยวีอ่ะคิดว่าน่าจะต้อง
พัฒนาตัวเองไปกับทางพรรคเพื่อไทยไหม เราได้นะคะ คือคุณ โอเคโอเค จริงคุณถาม ผม คุณ เริ่มเข้าใจ เรียน แล้ว นะ ผมเริ่ม คุณต้องเรียนนะ มันก็ขึ้นอยู่กับพรรคพี่ว่าพรรคพี่เธอไม่หนูอกหักหรือเปล่า เข้าใจเฮ้ยคุณพูดอันนี้แน่เลยใช่ไหมผมจับได้แล้วผมจับได้แล้ว แต่คุณต้องตอบนะเขาถามนะว่าคุณจะทำให้เขาอกหักไหม แต่เขาเก่งนะ เขาถาม ทั้ เลย ง ว่า คู่ คุณ เลย จะทำให้เขาอกหักเปล่าคุณต้องตอบ ผมเป็นคนรู้สึกว่าถ้าเราคุยกับใครเนาะแล้วก็เราเลือกที่จะแต่งงานกับใครคนหนึ่งแล้วอะผมคิดว่าเรื่องของความซื่อสัตย์แล้วก็เรื่องของความสม่ำเสมออะมันเป็นสิ่งที่จำเป็นมากในชีวิตคู่เราเนาะผมคิดว่าผมไม่น่าจะทำใครอกหักแน่นอนครับ แล้วก็รู้สึกว่าที่ผ่านมาในชีวิตเนี่ยก็แทบจะโดนหักอกบ่อยแล้วครับ โอเค จริงเหรอคะ ใช่ครับผมไม่ค่อยทิ้งใครหรอกครับใจผมไม่แข็งพอ วีดีกว่าวีดีกว่า วีเหรอคะ นโยบายอะไรคะ วิสังเกตว่าเวลาผู้ชายอกหักอ่ะข้อดีอย่างหนึ่งคือจะสามารถ bounce back ได้เร็ว เพราะว่าผู้หญิงอ่ะมีจำนวนเยอะกว่าผู้ชายในประเทศเรา เพราะฉะนั้นสิ่งที่วีอยากจะทำก็คือการนำเข้าผัวเข้ามาให้ผู้หญิงไทยที่อกหักนำ เข้าสามีเหรอ ใช่ค่ะนำเข้ารายงานที่ นำเข้ารายงานคุณภาพคนที่มีทักษะสูง สร้างความเจริญรุ่งเรืองให้ประเทศเรา อย่างถูกกฎหมาย ใช่ แล้วมันก็จะแก้ปัญหาสังคมผู้สูงอายุได้ด้วย คือเราแก้ระดับโครงสร้างไปเลยเพื่อแก้ปัญหาฝั่ง ได้เลย เป็นการผลักดันด้วยเนาะแล้วก็ผลักดันให้มีลูกกันด้วยอย่างเงี้ยเหรอ จะว่าพรรคหนูเนี่ยมีนโยบายผลักดันให้คนมีลูกอยู่แล้ ใช่ ว ไหม มีลูกจ่าย65,000 ไปเลิกไปกันข้อที่ 2 ค่ะ ข้อที่ 2 ไปค่ะตามที่ผู้หาจับเลย ที่ผู้ ค่ะ หาจับ ค ค่ะ รับผม ถ้าต้องแนะนำหนึ่งสถานที่ในประเทศไทยที่พาคนรักไปเดท คุณจะเลือกที่ไหนและเพราะอะไรสถานที่นั้นถึงพิเศษ เชิญค่ะ คิดว่าสถานที่ที่เดทอาจจะไม่ได้เป็นสถานที่ที่พิเศษ เพราะผมไม่ได้แบบเป็นคนโรแมนติกอะไรขนาดนั้นมากนะคิดว่าความแบบธรรมดาความเรียบง่ายอ่ะน่าจะเป็นเรื่องที่ดี ผมก็เลยคิดถึงสถานที่นึงออกแล้วผมมาไปทุกวัน แล้วก็ไปเกับทุกเย็นเลยก็คือร้านลาบครับ อุ้ยหรอ คือผมไม่ชอบกิน มีร้านแนะนำไหมคะ มีในพื้นที่ผมมีเยอะมากจริง คือในโซนตรงนั้นนะครับต้องบอกว่ามันไม่ได้เป็นโซนในเมืองขนาดนั้นเนาะก็จะมีร้านลาบ101ร้านลาบอุบลอย่างเงี้ยแล้วผมไปกินประจำแล้วแม่งโคตรอร่อยอ่ะแล้วผมมันรู้สึกว่าอาหารอันเนี้ยเป็นอาหารแบบคอมฟอร์ตฟู้ดของผมมากๆผมก็เลยคิดว่าถ้าไปเดทได้อะผมจะพาเขาไป เศรษฐกิจแบบนี้มาที่ห้องเลยก็ได้ค่ะ วีเป็นคนไม่ค่อยแบบ go out ไงวีเป็นคนแบบกินข้าวทีวีไปกินข้าววีไปกินแต่กับครอบครัวหมายถึงเข้ามาที่บ้านคนก็ได้เจอพ่อได้เจอแม่เราได้เจอแม่เราก็รู้ว่าเนี่ย30 ปีผ่านไปฉันก็ยังจะสวยอยู่ ก็คือสามารถที่จะพาคนรักเนี่ยไปเดทที่ห้องแล้วก็สั่งของมากินกันผมอยากรู้ว่าปกตินี่วีกินลาบไหม กินนะคะ ลาบใช่ปะ แถวบรรทัดทองมีร้านประจำอยู่ร้านหนึ่ง งั้นเดี๋ยวเพื่อไทยรอบหน้าเพื่อไทยขอพาประชาธิปัตย์ไปกินลาบได้ไหมได้ปะ กูไม่เขินเราเป็นคนเราชินกับอะไรแบบนี้เราคนวงการ ใช่ไหม ไปค่ะ ไปเนาะ ไปค่ะไม่ได้ละ โอเคไปข้อถัดไปค่ะ ถ้าคุณมีสิทธิ์ถามอีกฝ่ายได้เพียงหนึ่งคำถามให้ได้รู้จักกันมากขึ้นจะถามอะไร ได้ อยากจะถามว่าถ้าเรามีนโยบายทั้งนโยบายหนึ่งก็ได้ที่แบบอยากจะแบบพัฒนาหรือว่าผลักดันให้กับคนในเขตของวีเองก็ได้อะไรเงี้ยวีคิดว่าแบบมันจะเป็นนโยบายไหนที่มันเหมาะ วีอยากผลักดันนโยบายที่รัฐบาลจะเข้าไปสนับสนุนและผลักดัน facilitate ให้เอกชนเนี่ยสามารถสร้าง third place ให้ได้ คือก่อนหน้านี้ค่ะที่วีโจกไปเรื่องที่ว่าคนเรามันไม่มีผัวเนี่ยวีรู้สึกว่ามันมีจากหลายเหตุผลนะเหตุผลแรกอาจจะเป็นผู้หญิงเกิดเยอะกว่าผู้ชายบลาบลาบลาแต่อีกเหตุผลหนึ่งก็คือเราไม่มีที่ให้ไปเจอกันสมัยก่อนมันก็จะมี first place ก็คือบ้าน second place คือที่ทำงาน third place ก็คือที่ที่คนจะได้มาเจอกันคนรุ่นราวเขาวเดียวกันไม่ว่าจะเป็นเด็กคนวัยทำงานหรือผู้ใหญ่คนแก่ซึ่งปัจจุบันเนี่ย third place มันกลายเป็นผับซึ่งถามว่าหาผัวหาเมียจากผับผิดไหมก็ไม่ผิดหรอกแต่ว่ามันก็ไม่ใช่สถานที่ที่คนทุกวัยจะสามารถ enjoy แล้วก็socialize ได้เพราะฉะนั้นถ้าจะมีนโยบายอะไรที่อยากให้ผลักก็คืออยากให้ส่งเสริมภาคเอกชนในการสร้าง third place ให้กับคนพระโขนงบางนา โอเคครับพี่วีครับอยากถามอะไรคืนครับ อันนี้ขอถามแบบตรงข้ามบ้างพี่ผู้ผ่าคิดว่าปัญหาอะไรคือปัญหาที่ใหญ่ที่สุดของพรรคตัวเองคะด้วยความที่เป็นพรรคใหญ่ด้วยอ่ะมันก็จะมีเรื่องของความคิดเห็นที่แตกต่างกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยที่หลากหลาย ซึ่งตรงเนี้ยน่าจะแก้ปัญหาได้ด้วยการพูดคุยกันแล้วก็เป็นการรับฟังกันมากๆอะไรเงี้ยถ้าผมอยากจะทำได้ก็น่าจะดีตรงนี้
แต่ไปต่อข้อถัดไปได้เลยค่ะ ถ้าพรรคการเมืองเป็นคนใช่ โอเค เลือกหนึ่งพรรคที่มีสิทธิ์จะเป็นแฟนเราได้ คิดว่าเป็นพรรคไหนและเพราะอะไร วีนึกภาพว่าถ้าเกิดเพื่อไทยเป็นคนเนี่ยก็น่าจะแบบเข้มๆเซ็กซี่เพราะฉะนั้นเอาเพื่อไทยแล้วกันค่ะ เหมือนพี่ปะ พี่เข้มเหรอคะหนูว่าพี่ดูติๆนะ โอเค โอเคแต่ว่า จริงๆเขาอาจจะเข้ม ติด ลึกไงเขาอาจจะเข้มลึกหรือเปล่า เพื่อไทยค่ะ เพราะว่าเราก็รู้สึกว่าบางพักเนี่ยก็เด็กไป เราเป็นคนหน้าแก่เราก็ไม่อยากคบกับคนที่มันดูเด็กกว่าเรา เพื่อไทยเนี่ยแหละอย่างมากก็ทะเลาะกัน จะคุยกันได้ไหม ในฐานะมนุษย์ก็ดูน่าจะเซ็กซี่ดี ถ้าพูดในเชิงพรรคการเมืองเลยอ่ะคิดว่ามันน่าจะกว้างไป แต่ว่าผมชอบความคิดของน้องวีเขานะเพราะว่าเขาเป็นคนที่อย่างที่บอกว่าอายุ 26 แต่ว่าความคิดเขาค่อนข้างเป็นผู้ใหญ่มาก แล้วผมรู้สึกว่าการที่เรามีความคิดที่ค่อนข้างโตเป็นผู้ใหญ่อะมันทำให้ผมเองเนี่ยที่รู้สึกว่าเราสามารถที่จะใช้เหตุผลในการพูดคุยกับเขาได้ เพราะฉะนั้นถ้าเขามีความเป็นผู้ใหญ่ขนาดนี้ผมคิดว่าก็น่าจะคุยกันง่าย แล้วก็น่าจะไปต่อกันได้ครับ แสดงว่าจะรู้สึกว่าอายุมันไม่ได้ส่งผลอะไร แต่ถ้าเกิดมีความเป็นผู้ใหญ่กับคุยกันรู้เรื่องก็พอ ใช่ แต่ถ้าเกิดสมมติเรารักกันแล้วเนี่ยผมมีคำถามว่าคุณไปเจอคนอื่นที่ดีกว่าผมคุณจะเลือกทิ้งผมไปเลยบ้าง เราเชื่อว่าคนที่ดีกว่ามันมีอยู่เสมอแล้วพอเจอคนนั้นไปเดี๋ยวมันก็เจอคนที่ดีกว่าไปเรื่อยๆถ้าเราไม่ได้ทำตัวเฮงซวยจนเราตกมาอยู่ในจุดที่จะไม่เจอคนดีๆแล้วแต่วีก็เชื่อว่าแบบคนเราคบกันมันกลายเป็นคนหนึ่งคนแล้วก็มีหน้าที่พัฒนาไปด้วยกันแล้วพี่ภูผาถ้าเกิดถามคำถามเดียวกัน ครับผมไม่มีความเชื่อเหมือนกันว่าถ้าเราตกลงปรงใจไปแล้วเนาะแล้วเราก็แต่งงานไปแล้วอะผมคิดว่าวันนี้เราเลือกที่จะอยู่กับเขาไปแล้วแล้วเราก็ตกลงกับเขาไปแล้วว่าเราจะต้องอยู่กันไปต่อไปจนแบบชั่วฟ้าดินสลายหรืออะไรอย่างนี้เนาะคือวันที่ผมแต่งงานอะผมอยู่ในโบสถ์แล้วผมก็พูดต่อหน้าเขาไปแล้วว่าเราจะไม่ได้ทิ้งเธอไปไหนนะอะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่าคำพูดมันสำคัญมากอะถ้าเกิดมีปัญหาอะไรผมก็จะเลือกที่จะอยู่กับเขาก็ไม่ทิ้งเขาแน่นอนครับมาข้อสุดท้ายของบ้านนี้ได้เลยค่ะบอก3เรื่องในประเทศไทยที่คุณอยากเปลี่ยนแปลงเพื่อให้ประเทศไทยดีขึ้นผมคิดว่าเรื่องแรกเลยก็จะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจแล้วก็ปากท้องแน่นอนครับเพราะว่าคนเราก็ต้องอยู่ต้องกินเนาะแล้วก็เรื่องที่2ก็จะเป็นเรื่องของระบบขนส่งสาธารณะก็ได้เพราะว่าในเขตที่ผมอยู่เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะไกลตัวเมืองมากๆแล้วก็การเดินทางก็ค่อนข้างต้องใช้จ่ายราคาสูงมากอะถ้ามันถูกลงได้ก็น่าจะดีครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะแก้ไขก็คือเรื่องของhate speech พูดสร้างความเกลียดชังอะผมรู้สึกว่าณวันนี้ชีวิตมันก็ยากอยู่แล้วเนาะแล้วเราก็ควรจะต้องมีแบบvibe ดีๆมี energy ดีๆให้กันอย่างเงี้ยผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่อาจจะไม่ได้ดูเป็นเรื่องใหญ่เนาะแต่ว่าผมคิดว่าถ้าเกิดว่าสังคมรอบๆเรารันด้วยสิ่งที่เป็น positive ดีๆอ่ะให้คนฟังกันให้คนให้อภัยกันผมว่าอันนี้น่าจะดีใช่ถ้าอยากจะผลักดันแล้วก็แก้ไขก็อาจจะเป็น3เรื่องนี้ครับวีคิดว่าปัญหาทุกปัญหาเนี่ยมันสามารถถูกทำให้ดีขึ้นได้บรรเทาได้ด้วยเศรษฐกิจที่ดีขึ้นเหมือนกันเพราะว่ายกตัวอย่างวีอยากจะดันเรื่องศิลปวัฒนธรรมวิธีที่ดีที่สุดในการที่จะสนับสนุนศิลปวัฒนธรรมเนี่ยก็คือการทำเศรษฐกิจให้ดีการเป็นศิลปินมันก็เหมือนเป็นคนทำสวนคือเราก็ต้องลงทุนไปก่อนกว่าต้นไม้มันจะงอกกว่าผลไม้มันจะออกมาให้เราขายสักลูกนึงเนี่ยเราก็ลงทุนไปตั้งเยอะตั้งแยะศิลปินส่วนใหญ่เลยต้องมีจ็อบที่2จ็อบที่3ซึ่งมันก็ไม่แปลกหรอกแต่ถ้ามึงต้องทำ4งานหันกลับมาอีกทีต้นมะม่วงกูตายหมดแล้วไม่มีเวลาพรวนเนี่ยมันก็ชิบหายเพราะฉะนั้นโคตรจะโซะเลยว่ะอันเนี้ยไม่แจ๋วเลยเว้ยเราทำเศรษฐกิจให้ดีให้ทุกคนได้ค่าแรงที่เหมาะสมถ้าเดินทางไม่แพงจนเกินไปถ้าเดินทางไม่แพงจนเกินไปดีด้วยถ้าเดินทางไม่แรงจนเกินไปแล้วก็ที่ทำงานไม่ต้องอยู่ไกลจากที่ที่อยู่เกินคือการกระจายความเจริญเนี่ยวีก็เชื่อว่ามันสามารถช่วยผลักดันศิลปวัฒนธรรมได้ในทางตรงและในทางอ้อมแล้วถ้าเกิดเรามองปัญหาอื่นๆที่มีไม่ว่าจะเป็นสังคมผู้สูงอายุไม่ว่าจะเป็นคนไม่กล้ามีลูกหรืออะไรก็ตามเนี่ยถ้าเศรษฐกิจดีแล้วทุกอย่างนี้มันจะสามารถถูกบรรเทาถูกแก้ไขให้ดีขึ้นได้หมดเลยค่ะเอาจริงคุณ2คนเป็นตัวแทนคนรุ่นใหม่มากแล้วก็เป็นพลังงานของคนรุ่นใหม่จริงๆไหนๆก็คือของเข้ามิชชั่นสุดท้ายเลยละกันว่าพออยู่ด้วยกันมานี่เป็นครั้งแรกที่เจอกันเนาะคุณรู้สึกว่าคุณชื่นชมอะไรในตัวอีกคนหนึ่งบ้างจะในฐานะ personal หรือว่าในฐานะมุมมองของพรรคก็ได้ข้อแรกที่ transition จากการเป็นคนในวงการบันเทิงมาสู่นักการเมืองได้อย่างแบบสมูทมากๆคือเรามองมาแล้วเราไม่รู้สึกว่ามีจุดไหนที่เราหรือเราสงสัยเลยว่าคนนี้ดีพอฉลาดพอหรือเปล่าผมรู้สึกว่าเขามีความคิดที่โตกว่าอายุอันนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าเราจะสามารถพัฒนามันไปได้อีกไกลมากเลยถ้าเกิดว่าวีอายุ20กว่าเองเนาะ
แล้วก็ถ้ามีประสบการณ์ทางด้านการทำงานอย่างนี้ด้วย ผมคิดว่าก็น่าจะไปได้อีกไกลครับในมุมมองของผมใช่ พอแล้วทุกวีรู้สึกเหมือนต้องถูกให้พรนะ เราแก่แล้วเหรอ คือเรามาในรายการที่มันเป็นในเชิงเรื่องเกี่ยวกับความรักความแบบขายจิ้นขายอะไรแบบนี้เนี่ยแต่พี่แบบพูดถึงภรรยาตลอด แล้วก็วางตัวแบบเป๊ะๆทุกอย่างวีรู้สึกว่าคนส่วนใหญ่ควรเป็นให้ได้แบบนี้นะคะมันคือเราก็ทำงานทำในสิ่งที่เราต้องทำแต่เราก็ respect คนที่อยู่ข้างหลังวีรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆ จังหวะแล้วก็เวลาแล้วก็คำพูดที่มันชัดเจนแล้วตรงไปตรงมา มันก็จะทำให้วีเองมีพาร์ทมีแคริเอร์พาร์ทของการเป็นนักการเมืองที่ดีได้ นี่คือสิ่งที่เห็นได้จากพี่ภูผาและอีกหลายๆคนที่มีโอกาสได้เจอในช่วงหลังๆนี้แต่รู้สึกว่านักการเมืองรุ่นใหม่เนี่ยเราทำการเมืองด้วยความเข้าใจตรงกันว่าเรามีเป้าหมายเดียวกันซึ่งคือการพัฒนาประเทศ เราแค่มีวิธีของเรามีช่องทางของเราในการทำมันจะไม่มีไว้ของการมาคอมเมนต์กันอะไรแบบนี้เท่าไหร่แล้ว ซึ่งก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่ดีประทับใจค่ะ การเมืองสร้างสรรค์เนาะ เป็นเมืองสร้างสรรค์ ผมขอคำชมสุดท้ายเลยเมื่อกี้คิดว่าเขาอาจจะอยากได้ยินก็คือคุณวีเป็นคนสวยในแบบของคุณวีเอง ขอบคุณค่ะในแบบของคนอื่นวีก็สวยค่ะแต่วีจะรับคำชมเลยความเป็นนักการเมืองแล้วนะคะเนี่ยพูดสิ่งที่คนอยากได้ยิน เฮ้ยคุณพูดอะไรในแท็บเล็ตปะเนี่ย ไม่ได้อ่านเลย เอาอย่างนี้สุดท้ายฝากหน่อยค่ะ เป็นแบบสั้นๆว่าเราทำไมต้องเลือกพรรคเราพร้อมกับเลขเชิญค ก็ รับ อย่างที่บอกครับว่าทางพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยก็มุ่งมั่นมากๆที่จะแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนครับแล้วก็ผมเชื่อว่าทุกนโยบายถ้าคิดมาแล้วต้องทำได้จริงครับก็พรรคเพื่อไทยครับเบอร์ 9 ครับ โอเค พรรคประชาธิปัตย์มีความตั้งใจอย่างแน่วแน่ที่จะทำให้คนไทยหายจนนะคะแล้วก็อย่างที่บอกถ้าเศรษฐกิจดีทุกอย่างจะดีตาม เพราะฉะนั้นใครที่เบื่อจะจนแล้วก็เลือกพรรคประชาธิปัตย์เบอร์ 27 นะคะ โอเค แต่คุณไทยอย่าลืมไปเลือกตั้งกันนะคะทุกคนเลือกคนที่ใช่ ได้สิทธิ์ได้เสียงกันนะครับ ท้ายที่สุดแบบสั้นๆจ โอ ริง เค ๆ คือเราเป็นคนในวงการบันเทิงเนาะ คิดว่าณวันนี้อะไรเป็นคอนเซิร์นหลักที่สุดสำหรับพรรคเราที่อยากจะเซิร์ฟเกี่ยวกับวงการบันเทิงค่ะ คือจริงๆผมมองว่าวงการบันเทิงหรือว่าหนังไทยเองอย่างเงี้ยควรต้องได้รับการสนับสนุนให้มากกว่านี้ต้องไปแล้วก็มีแหล่งทุนแล้วก็มีปลายทางมีต้นทางให้เขามีระบบจัดการให้เขาได้แสดงศักยภาพให้เต็มที่อะไรเงี้ยใช่ผมคิดว่าตรงเนี้ยควรต้องผลักดันแล้วก็สนับสนุนครับทางพรรคเพื่อไทยเองก็มีที่เขาเรียกว่าทักก้าก็มีอยู่แล้ว ซึ่งตรงเนี้ยก็จะเป็นตัวกลางในการที่จะผลักดันเกี่ยวกับเรื่องของสื่อบันเทิงของไทยอยู่แล้วครับใช่ สำหรับวีมองว่าในสเกลใหญ่ เราก็มีวิธีการช่วยเหลือก็คือโดยการพัฒนาเศรษฐกิจให้ดีขึ้น แต่ในสเกลที่เล็กกว่าเนี่ยสำหรับศิลปินเล็กๆที่อาจจะยังไม่มีชื่อเสียงอาจจะยังไม่มีเงินทุนวีก็เชื่อว่ามันเป็นเรื่องสำคัญมากๆเหมือนกันที่เราจะมีกองทุนให้คนเหล่านี้ สามารถมา create ผลงานได้อะไรได้ แล้วอย่างศิลปินส่วนใหญ่ทำอาชีพอะไรรับจ้างถูกไหมคะซึ่งปัญหาใหญ่มากๆเลยต่อให้วีหาเงินได้เยอะแค่ไหนเนี่ยปัญหาก็คือวีไปกู้ไปยืมอะไรไม่ได้เลยนะแต่ว่าทางพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเขามีนโยบายที่จะทำให้ทรัพย์สินทางปัญญา หรือว่าผลงานที่ผ่านมาเนี่ยสามารถใช้เป็นหลักค้ำประกันในการกู้ยืมได้ซึ่งนี่เป็นเรื่องสำคัญใช่ค่ะ โอเค ครับ เจนทั้งสองพรรคนะคะ แล้วก็สุดท้ายแล้วครับผมขออนุญาตฝากรายการก้อยนัตตี้ดีมทั้งสามสาวเขาก็น่ารักมากเลยครับ ขอบคุณนะคะคำถามสุดท้ายจริงๆ มาแอมบูเลฟขึ้นรถมาจะพาไป เลือกตั้ง โอเคทุกท่านนะคะ ทุกคนเจอกันวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณแล้วก็แชร์ subscribe นะคะ โอเค บ๊ายบาย สวัสดีทุกกล้องเลยบ๊ายบาย บ๊ายบาย